ฮัลโหลฮัลโหลฮาเลลูยาเจสุมินตองเล่นมาสังเอตุนีในกีฬาไอเชียงเอ็นให้ในกีฬาไอเชียงอีเมนต์ของกีฬาอีเดชายมากกันในจริงเซลหุ่นให้ยังเป็นเซลทุพังสักจิดำนางต้องมาไกสันเดย์เตนวมตั้งจากสักตัวปันมินทันนางมาสตาเฮนอีเวกินาดิ่งโตวินาลุงดำกนาqui am na nei khom ngai ni chi tua chial masang le vekina hallelujah to pa wanglen pasian tunin hunoi tenga sak to pa hun kilom tenga sak to pa na tunga lungdam na ongko nuan ba kha ni thum ni nuam tang jang sakina tuni to pa bible study nai khalelang pan hai ni chiang bang to pa hunoi nga sakตัวป้าวเซนนัตุงอลุงดำนากงโกอุฮีนักเสียงรมาคาอินถูพางเปลี่ยนลังคิดว่าปีเงียดินลากะหุ่นเตียงโซปีอินหุ่นเฮียงเปียตัวป้านัตุงอลุงดำนาอังโกอุนนังมาเปียกทุยนเตตัวป้าวเซียนนวมตะกะจังเทียตัวป้าลุงดำตะกะจักเทมันุนหนุ่ยไม้ตะกะสวกตะกะจักเทมันลุงดำโกกอมเลยคนกาวไว้เต็มคิดว่าเป็นจินเจสุขจิมตะถูกงเงินฮีลุงดำเมเลนHappy Sunday นักกิจนักกิเลนดีโวขัดแบกแวงเตะขัดแบกนั่นเล่นดีโวอี PowerPoint Project ท่าเต้นก็ไล่น้องสวสักเทวเลยฮีสวทักสวเทกีเลยสองอัทุลูเบ็ดของอาทีนะพระบอกกีลายเสียงทูขัดซิมนี่นะลายเสียงทูซิมสักดิ้งนะขังนูลำเต็มเสแหลงห้อยเดียขังนูลำปันนี่นะอย่าสร้างบอยฟังบอยเสนี่ขังหนูละมาขังหนูลายะจีเฟียลเซนดีนี่นะมันมาเอฟเอสาเลียนงาอันเอวซ้อมเลยกุปันซ้อมเลยกว่าอังซิมสักดีฮีตัวเจียงนะขังหนูปันนะนุ่มไม่ละมาจะไงซานมั้งทิโมธีนี่นาเลียนทุมอันเอวขัดปันงาทิโมธีหลายครั้งนี่นาเลียนทุมอันเอวขัดปันงาบาบุสตาดิเวลนุ่งละมักกระโจลบตุกกระโจลบเป็นตุกข้าสมลายดิ้งหินะไงสุนนาเองทุลูปีเป็นนุ่งจุยมีเตทุจุยมีเตอมดานเดคอลดานจีฮิพอดพอได้ตัวไอ้นานุ่งอินะทุลูก็กวนสุกกุกนาเชียงอมหินทุมนาจังกิโซวินะตุนิลีนาอิโซเลมายะงานาอิโซเกเลงงานาเบลนิปีนี่บางอุมิงอากุกนาเบลนิขาราโจดิงินะตัวเบลอินคามแอนสเปนจริงนะสุมลุเลสุมจัดนาอากิเบเลนส์เทดิงจีตัวไงสุนนาเฮตัวเบลเกอีเวนาเฮจิตัวขัดนางเงินไม่ตุนีเป็นเบียกเปียกหุ่นเละผัดหุ่นอาชีเฮงไงทุลูเบียกเปียกหุ่นเละผัดหุ่นอามาซาเบลอากิไลเทโลด็อกทีนอันนี้นะทุลูอาคารกอลเตจีนันเลเชปตาขัดไหนเชปตานี่นะอากิไลเทไบโลเชปตาทุมนะอามุนจุยอมดานมออะตอมนะเป็นนะบางยามจิเลเวงคิปอลนาของทุพิสักดิ้งจีดานให้เราเยอะมาต่อทุมมีเตนะเวงคิปอลนาของทุพิสักเรานะอมเทฮิโลมอฮิลัมไอลัมบางฮิโลจีอาตัวสุงะอุนาวกินนาตะนาวกินนาจีกองเสียนแนววินะนี่ปีนี้ของอิสวอลขพีนะ
จังเสียมมาหางไงอีเตนตันแต่ฮาเลลูยาไอ้น่ะเกี่ยบังฮิเตนตันอีกเปียกจบผู้จุคนนักกับไปเชียงเวงที่ปอลน่ะดานของให้ปอลแต่เสียมจะได้อุปาเหจังเสียมมาเจจีตัวเงินนัวมั้งไงตัวปันฟังเพียเฮโนขุดแบ่งเจียดีนี่เตนตันแต่จังเสียมมาปอลปีเป็นกันล้อมมาไงล้อมมาไงเบซ่านะตาเตะคงไอ้สังเลียนจอเตะคงมองไปเรื่องทุนเอาด่านเทไหนแล้วมั่วทุนเทสังมาตาจานีบังหุ่นปีนูเมริวงมานูเมริวงเองนะตาเตเป็นนูเตตุงกิงมาฮีนูเตปัตตานักกิงาฮีปาเตเป็นเนกเลดอนักกิงาฮีจีบิลของอาชินเกลปาเตตาวันดานในเวชุมของเลยใบเฮาเลยปาเตลุงคำจะได้อุดิงจีด่านมั่วชุมของเลยบาฮาวินนักดิงจีจงปาปีขัดดักกิลอมเราด่านในบริษัทนี้นู้อากิคอมเราเต้นเทคาโลเกนหอมซอนนี่ไงอายังเนกเลดอนอินสุงะนิกเต้นปวนซิลปวนของกิตายจิตเจ็ดจีของมั่วบางทีเดียวว่าตาเตบังปวดสิเสจีนูเตกิลัดนาตุงโตนาองดีอมเมตาเตโมตาเตอมดันเป็นนูเตเสียมนาตุงโตนาอมินะอาเสียมมานูปีอินเนมันลุงดำหังไงชีตัวอิโซสาขัดตูนเบลเบียกหุ่นเละผัดหุ่นจีเป็นเกยมาอีเวนาตุงโตนากลาขีนะลายเสียงทอซิมนาสังกัมปาบราดาสังบอยจะซุมตัวสัมมาสดีนี่เลยเอฟเอสอาเลียนนาอันเอวซ้อมเล็กปันซ้อมเล็กกว่าตัวหุ่นเป็นหุ่นหอยโลหุ่นหิมันินนะหุ่นในแคมเปอุเอาหอยละมินจังหุ่นตัวหิมันินให้อมหมอกเกวันลาตัวไปอินบังอาเซมดิ่งินของได้อหิยามจีอินกันหุ่นจูอินมีเสสักเทอหิมันินจูนเกยอุ่นลาข้าเสียงตัวต่อกิเดมินอมจออุ่นลาตัวมเตเกนินสักนาโตโตปาทูเกนเบลอินในอุนลาลุงซิมเข้มปูโตโตปาพัดนาลาซาอุนลุงดำไม่คุยแบงเจดีนี่ตัวปานฟังเพียเฮนูน้อมพังเลยไอซานทิโมธีไล่ขากเลียนทุมาแนวขัดปันงาหนามคุณเบนาตมวักเจดีนี่ฮาเลลูยานี่ตอบนี่หุ่นเป็นอาลาหวยหุ่นอาฮีดิงลำตักพอกอินตัวหุ่นจ้างอินมีเตอินอามาวอังสุงดิงเบกไงสุนอินไวฮัมอินกิเซียลอินกิฮิสักอินมีซาโกอินนูเล็บปาทูมังโลอินลุงดำเทนาเมลในโลอินเบียกนาลุงซิมในโลอินมีควาโลอินเฮปีนาในโลอินมีเกนเซียอินงงตัดอินกิตาทัวอินทูเฮยเดโลอินเจียมเบลอินทูควาโลอินกิภาษากอบอินปัสเซียนดนโลอินปุ่มปีนบสักนาเบกเดอินเบียกนาทูอาพุทธมเต็งซุยนาปีอินเบียกนาห้างอินวางเล็ดนาทูอาอมเตเดโลดิงหุฮีตัวบังอินอากามตามีเตนับเปลอินอาเมนคุณแบงเสียนี่ฮาเลลูยาอิสิมเขียนเปอร์เซ็นต์กำบัลตัวปานฟังเปียกสักตาเฮนหุ่นเป็นอะไรเสียงทูสุงทูจงอิสิมสิบหีนะอัตัวโตกิไกเวเวอีกมาล้างนะพอขจงเกนนัวมิงเงก็ได้พาเป็นนะเอฟเอสไลข้าก็เลี้ยงงานแนวซ้อมเลยกุนะตูหุ่นเป็นหุ่นหอยเราหุ่นไอมันินนะหุ่นเนี่ยเฮเปเอาอิลามินจังุนจีอาเวกินก็ได้เฮียยังกับบุรุษพูดเดียวตัวที่มดีนี่นาเลียนทุกมันเอวขัดปัน
งาขันนาหินนิต้มนีหุนเป็นอลาหวยหุนอหิดิงลำตักพอคุณชิมอตัวไรตักนิต้มนีไหนมาตายจังลาหวยนาคิเกนเนี่ยมั้งลาหวยนาคิเกนในเวตัวไรกาลดูนะบางอันนั้นสมมานี่ดังอีลาวมาเป็นนิวเคลียร์นิวเคลียร์บอมแค่ดิ้งฮิตาไอ้ยังตัวสังอลาหวยตัวตุนบางอมยำจิเลเลเซอร์โตque gặpดิ้งฮิตายเว้ยตัวเป็นข้อว่าไอ้โลฮิอาตานุ่งอจิสังมันลังซอยเอ็นอีโอจากตุนฮิละอีโอเป็นเอ็นจะป้าจิเลงโมตัวสังมันลังซอยฮิเลียนนะเว้ยนี่จะเส้นมันลังเลี้ยงกินตัวเป็นตัวละอิสราเอลอโบเลยตัวไอ้จังอาลาหวยหุ่นองตุงดิ้งเฮตัวหุ่นองตุงจังไอ้บางจิดิ้งยามจิเลไอ้เป็นลาวดิ้งฮิโลวินะพอคุณเจ้ามั้งอาลาหุ่นองตุพอกดิ้งตัวจะขับไปเจ้าลาวหวยทุเลยตรงกิเสเลยตรงกิเสเจเลยตรงเบลกิเสเกย์พัศน์ตรงเสสักเกย์หุ่นมานินนี่สวกสักนี่ตุ่มสักเลขาตรงดอกสักบัวตรงจุดสักโม่ไอ้ยังมึงกลุ่มนังโตตัวอะไรสุดน่ะตัวไหลตักบังนวลบาข้าเดียหัวคนอันนวมรัวเฮ้ขัดไปเตะนวลบาข้าวนมาขินเต็งสกีวิ่งของกิลิงเจ้าเจ้าไปตุนเบลตรงนายเกย์สามินมั่วกาลทุมินสามินนะเต็งสกีวิ่งตรงอันนี้ของดดกุลแล้วไม่เอ็นอีพอกเดียก็ได้อีนะเต็งสกีวิ่งไอ้เล่นวลบากาลีนานิลีนีฮิเดนฮีGood Friday เลยเบลดิ้งานนี้เบลฮิเดนมั่วจีดานะตัวหินกะจีนมนะคนเลยต้องเสียจีนกามินเกนนินอะไรต้องเบลเสกย์พัศน์หอยสังมาลายหอยสักจุลายดิ้งเฮไอ้ยังมันเสียสักหุ่นเตะกิเสดีปันตัวไอ้จังตัวนี้นะหุ่นอีจีเป็นบางจึงไปดิ้งบางจมดิ้งจีไอ้กินดิ้งจีเป็นที่อาเกนคนนาเฮียไอ้เตะกิเก็บนาดิ้งฮีจีตัวไอ้ตรงนี้นะฮิลายะทุลูเนวนี่กะกวางทุลูปีนวยะเชปตากันนวยะมั่วทุลูเนวนี่กวางกิ้วเกี่ยวไงตัวเองบางอย่างจิเลยไอ้มาหุ่นจัดเสียมดิ้งเฮไม่เซลมั่วไอ้ปุ่มปีไอ้มันเก็บกูตาฮาเลลูยาไอ้น่ะเลยตรงของเอ็นดิ้งเลยตรงลงคำนาของทรงดิ้งแต่ขัดเวทตาเดนของนิวส์ของไงเป็นทุยเทนมนาทรงหินอีลุงคำนั่นได้เลยไงเหล่าเลลหอยมั่วไงเหล่าเลลหอยพัศน์ตัวคิวกำลังนั่นดิ้งเขาเลยไงเหล่าเลลหอยนิวส์ของพัศน์ตัวองค์กิกำลังสักเลยองค์เฮสักด่าสักลาวสักทุกของไงเหล่าเลลหอยเฮ้ยขัดเวทบางอย่างชิลมีน้ำใบของไงเลยพอขัดว่าอีมุทัยเราจีดาในงานที่ไงเลยพอขัดในงานที่ไงเลยจังอาเลยดีเลยอาเลยดีเลยอาจีไม่หมอตัวจงที่จังเบลกิโลมที่หอยมาไอ้ยังองลุงคำสักพัศน์ทองกินไอสักโลดีนะไม่เลยอีหุ่นเป็นตัวจังโลเดียชินว่าไม่ตัวนี้นะฮิลายะขณะไอ้มาหุ่นจัดเสียมดิ้งไอ้ปุ่มปีหัวมันของคนทูลเทโลจะไอ้มากี่คนทูลกูนี่นะตัวจะไอ้มันหุ่นจัดเสียมดิ้งตัวแล้วขณะเกียร์นาเบลนัสเซพุนเป็นที่สั่งเสียมสายอเมริกานัสเซพุนนัสเซดิ้งไอ้หนักเลยเป็นกำปั้นนัสเซมเข้มเป็นหุ่นลับเรากว่ามาเวทโลลาวมาตายเต็นในหลังสบตุงโตไม่ได้ซ้อมเลยงาสบตุงโตกัมปนีเตป่วยลาวตายติดนั่นโตที่ทำมาใหม่นี่เป็นทุปีศาจไงตัวเป็นอะไรดีงมาไอ้เว้ตัวเป็นอิโซสาเกินตัวเองไอ้ยังตะเกนลูกพามไว้บางอย่างจิเลหุ่นเป็นรังเสียมนะเสบดีรังเสียมอีจังอีจัดเสียมลูกเตะตัวบางอีจัดเสียมเทนั่นเดียตัวองเกนนัวมิงตัวไอ้จังตัวดินตัวน้อยเกณฑ์กระเดยมานะเบียกนาหุ่นเป็นทุพิมาอิจัดดิ้งกิสินหัวฮีตัวเฮเกยกระเดยเป็น
ตัวจังตัวนี้นะฮิไลมุนะบังเกนนวมก็ฮิยามจิเลเบียกเบียกหุ่นอิจิเป็นอาตักตักินโมขัดเสียงถูกหุ่นอะสมารียนูเล่ตัวป้าเจสุกิโฮลายหุ่นฮินอนเราหุ่นเข้มเปียกเบียกเบียกนาหุ่นอะอักิจังเทไอ้ตรงอินซานได้เป็นเกณฑ์แต่นั้นกี่ข้อมิจังหุ่นอิตัดมัดไอ้เวจียงตันไอ้เวหุ่นเป็นตัวปั้นกี่ปันนิ่งตัวจังคอลิงจีเบลไอปอลินกี่จังตันโลอินไอ้ยังฮีปอลปีปอขัดอภัยเต้นปอลปีเลียนมาเมกาเชสตัวแบรนด์วูดบัพติสต์เชิร์ชเต้เมมเบอร์ตูร์สมงบาลหินะอาขังฟรังกินะ The People Church เต้เมมเบอร์ตูร์สมทุ่มเลตูร์ไงเว้อามาอุนิปีนี้บางทีหุ่นเกลเฮียมจิเลมจิงสังในเย็ดปันในกัวเลลังซาวิสขัดส้มปันส้มเลขัดซาวิสขัดส้มเลนี่ปันในขัดเลลังซาวิสขัดในนี่ปันในขัดปันในทุ่มเลลังในนี่ปันในทุ่มเลลังซาวิสขัดในเลียอากงอาเกมปัสชัดดอกคักจิบตัวเป็นอามาสัตนายอามามีตาบินอามาอินตะโลปักกิ่งอาจงตะโลมุนขัดปักกิ่งโกโมโตบาสสมนิสมทุมโตกิปุยเจียจะอาลัมเปียผลิกลีเลงายนะลัมอลักไอเวอามาตัวเตะตัวรานาอามุนอามัวดุงซุยอามานะฮีเอเวตัวฮีนะอีเกนนมนาเบลเบียกเปียกหุ่นเป็นฮิเบียกนะอีเปียกเป็นทุปีมะไม่นะตัวสร้างอทุพิจอเกนนวมให้เกนตัวสร้างอทุพิจอต่างไลนะเยรูซาเล็มเบกเบียกเปียกนักกิเป็ดเฮียเวตัวห้างทุกข้ามหุ่นลายเป็นฮักษากิสานาวาดิ้งซงเยรูซาเล็มไปเบียกเป็ดดิ้งซงไปโมสุดดิ้งซงไปบุกปอยโลบวงบุกปอยเดเบลอิสราเอลมีเตปัสยานินอากิปัตนากำปันอาคันโตนาเดมานาบุกสุงขัดลุมคอมสักง่ายๆนะตุนไอ้ตั้งบังบุกสุงลุมคอมแรงฮักษาอาซาตัมมาเดเวก้อยลาจุนทัดยากไอ้ก้อยชิลุบเดียจ้าเฮ้ยบอยเขาไอ้ไหนอะเตบังสามบอยที่บอกไปว่าบอยเข้าอีกสองไม่ได้ตุยปัลด่านของสินสักินล้ำโตไปด่านของสินสักินฮักษาสมาไม่สามบอยว่าองศาใหญ่นัสเซลัวไอ้แกกลัวแต่งอาขาทินเก็นตัวไล่เตลลวินกระโดดเละไอ้อาเดียกูปอลาเดนปาเตกัวลาเดเปลกระโจสาวตุยของปัลขี้วักตัวปัลที่ไล่กูสวงกอมแล้วก็ขี้วักตัวตายเสียจ้ะอิเลียมลำนังอนนี่ตากจังกิเทจีหินตัวจังตัวด้านบุกไปบอลจังนี่ดังฮักสันนาวตอมขัดกุมขัดเวตาสินสักินตัวปันปัสเซียนลามตัวฮีจีเทนายตุนตัวแต่เข้มเปลวเจสุขัดที่ห่างไปเฮอาเมนฮาเลลูยาตัวจะเบียกเปียกหุ่นเป็นเบียกอินเบกินอนโลเบียกอินไอเบียกเปียกเป็นมันมะฮิลายหุ่นมันเป็นมันมะฮิลาหุ่นมันนิ่งกิจไอมันเกลเลเวลมุนตั้งเบียกเปียกนาอัตวมตะมันเวลลูริมีมูลูนาโมฮิลาไอจีตักเกลเลเวลอะไรใส่ปัสเซียนเบลมูจิมีแค่เบลเทียงมาองปะโลไอจังมีมูลูนาเบลกินอาเวลลูดิเฮฮิลาไอลากิสักสุงามอลาสักเกลเลเวลอามากัวกามุนดังลาสัเวลลูดิเฮฮิลาทัวงไงเกลเลมุนดังเบลทัวงไงจีนอมสามเกมันบอกตัวจังฮิลาเป็นมุนดังอีกำตัดนาดีอีกิละเขียนนะอีกอมขมนาฮิเบกาไอยังเบียกเปียกหุ่นเป็นมุนดังฮิโซฮิจิตัวเกนนมโซฮิเกฮาเลลูยาเตลเทียกอลเป้าสวกเด็กตะเกนี่ดังให้เลยนาเลยลางจีดีเวียงทุนเบลจิงอ่ำข้างไง
ก็เวลเสียแต่เปล่าตัวมสัวขึ้นอะเสียคูเป็นเวลตั้มจัดกินไอ้ยังกรีกเปล่ามาบ่เสียไม่กินมังเปล่าดุมพีเตะกะฮิลสิปะพายเสียไม่กินสัวสานาเลยเวลมังเปล่าที่เวทีน่ะกี่ยาเวลกอลเปล่าที่แล้วเห็นเสียทั้งเวลรู้เสียเปล่าที่แล้วก็เรียกวันนี้นะตัวจังอ่ะตัวนี้นะฮีเป็นทุบิมาไหมเอวมุมนะเบียกเปียกนาเลพันนะอันนี้ที่เทเวอากิงเขียเลยอากิลังเขียในนาเบลเบียกินฮีนะตัวจังอ่ะเบียกินอีไปเบียกเบียกเปียกนาตัวอีลุงอีกิมเล่จงให้สับนะปินตัวตัวลุงกิมเล่าดิเอวมุมนะเป็นพัศยันตัวอมิงพัศยันกับเบียกนาฮิจิอาอิงไงสุดาอิเตลเทดีงาตัวนี้น้องเกนนัวไม่ตัวปามินทานางาตาเห็นฮาเลลูยาอาซมะไอเล่ทุ่มมีเดโมเบียกเบียกนากินวกเทฮิเวตัวเย่อาลาวหวยลุงคำหุ่นนี่นะด่าหุ่นนี่นะลุงกิมเหล่าหุ่นนี่นะอีเดอีดานะอภัยเหล่าหุ่นนี่นะอีวายโฮมเหล่าไอ้วายโฮมดานะเอาเหล่าหุ่นนี่นะไอ้ชูองกิมันเหล่าหุ่นนี่นะฮิตเตอเป็นทุ่มมีเด็กกิดัตเฮยตัวเป็นตัวนี้นะไงสุนมานี่อัตตะกินโมมีปีจริงอีสิเตเป็นเบียกเปียกนันนัวน้าปีจริงอีสิเตเป็นโอ้ไม่ได้สักของเบกละกันนี่เลยอะในของนักขินเกย์ว่ากุมปีแทนต้องขินถ้าฉันต้องขินสังในวันแหละตัวจังอะก็แค่นมนะทุ่มมีเตบังมุนักกิลังเฮียมจีเล่เบียกเปียกนบสักนาตักเบียกเปียกงาสงะกิบอปีจริงดินมันอยู่เล่โซลตากเลียนสมเด็กองเนวสมนี่เล่งาโซโปเล่ไซลาสินลาซาฮีสวกตาฮีโตปาจียไอ้ทรงอิงเอ็ดเกเวไอ้เล่มาตัวบังหุ่นยาอามุนบังไอ้ยาอเบียกเบียกหน้าบังอาลาสักอาทุยอาลุงดำกูเป็นอาบังหุ่นทงอาคิขีละหุ่นไอเวทงอาคิขีหุ่นไอเวตัวจังไงเลยคิขีนอนโลดีอาเมนขาดไว้จังตัวตุงเป็นกะลุงกิมเกจิกิโคมโลเทไอ้เลยคิขีโลดีเบียกเบียกนาจิของอีคิขีเลยมีน้องขีเบลลากิเพลเทมีน้องเพลเทบังคัดเทไอ้วายโฮมดันไอ้เด็กดันอภัยโลเทเบียกนี่นวกเป็นพัศยันอนวกตักจักเวตัวเฮียยากอลงเดนชัวกันไหนตอมรวยนะสาวกันลายที่กระชีเวนตัวจังโซลตาโปลแต่ของทุบอีสักมาเป็นบางฮังอากิขีฮังมันพัศยันเดียฮาเลลูยานังกิขีโมเลบางอินขีเทขัดไว้เตะพวกทุกคนของกีบอลและทุกคนของกิขีสักเวทุกคนของกีบอลเป็นทุกคนอีหนังขี้นาฮิโลอีตายสวกเรานาเดียกีบอลอาเมนฮาเลลูยาคริสเตียนไล่จีเป็นโมโซตาปอนหันไล่นาคาไกเวอะโมสังนาจงฮิโลอะฮอลเขียนนาจงฮิโลอะขีนาจงฮิโลอะเฮนนาจงฮิโลอะตายมัวสวกเรานาดีลำอะเขลเรานาดีตัวจังทูขัดอะกิหุ่นเล่ทูขัดอักกิเกลเล่นังกิเห็นนั่นดิ่งไอชนโลดีอาเมนคุณเป็นนาโตกิบสักเสียใจดีเนี่ยตัวเป็นมาเป็นลมเตจีดันและน่าลัวเฮียจีนอันน่าลัวเฮียจีดีเดฮิดานะข้าเกณฑ์ที่เก่งข้าเกณฑ์นมนะตัวลิ้นเลี้ยนเฮอะตัวมินไอ้ยังไงหุ่นนมลายเลยเกณฑ์นมลายกันเว้ยอัตตะกินทุ่มมีขาปีจิงมาอักกิจิเตโมอักกิปีจิงสักเตฮิโลอปีจิงเตเซริมายเลียนสมเลสักอันเอวเกียรเบกองซิมนิ่งนะเนวเกียรนะซิมเลหัง
โตปามวงมีแต่เป็นปูกเจียมไงเลวินะลุงคำเจียมเลวอามาเป็นนี่อสัตเลวกัวจุกเลวหางอินซงลาวเปลมาเลวจีนี่อสัตหางอินซงกีตาเลวจีกาเว่จีกัวลาจุเลวนี่ซงสาเลฮักสติเวนหางอินโมอามาเป็นอามาจุงเป็นลุยะไปจีเวโดยจังอิจุงข้าตัวอิคิจบนาเป็นกุยลาไปสักดิ่งมากายเตตุงไปสักดิ่งโมกิมเลปามาไปสักดิ่งฮิโลข้าจีตุงไปสักดิ่งข้าจีตุงน่ะไปสักนักเลยบังอากิเกลซงอินหนังเป็นหิงเด่นดีในเวปูกดิฮิโลโซดิฮิโลท่านเอมดิฮิโลหนังทักเข้าหน้าทักเข้าหน้าห้างมีแต่อร่อยดิฮิโซมีแต่ทักเนมสักดิ่งฮิโลตัวจังตัวนี้มากิเห็นเราดิ่งเบียกเพียงนั่นดิ่งกิขีเราดิ่งโซลตากพอลเตไซลัสเตกิขีน่ะลาซาจิเซนฮิเวนเบลขีเราเปียลาตรงกิสะโจโลนวมตรงเลกิเห็นตัวเบลก็ได้นารานี่เกยอุตกิตัวเกยเจ้ากิเห็นตัวแค่เป็นกิเห็นนั่นดิ่งฮิโลปัสเซียอินายเซมนั่นดิ่งจอยเวสอสวสมนี่แหละลีสมละงาเป็นกิบุลพูมาไหมตัวดินมุนินมเลยเกียร์กิปัดไอ้ตึงบังเบลเกนม่วงเลยเว้ยไอ้ยังอะตอมนั้นน่ะซิมแล้วจินมอน่ะซิมสุกแล้วจินอ่างสุงลักเต้นสมละงาจังต้องโคลได้ไหมไอ้ยังโปลเปียดีลัดเต้นเอ็นสุกแล้วจินโซโซสวยน่ะโน่นฮีเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยกันคนปีเตน่าเซมดิอาจิจังมีปีเตนกูฮีดิ้งจีโจส่วนตัวนั้นพัศยันมิลิมพัศยันแค่เปรี้ยวเสียนส่วนอาจิตามาเสียนส่วนอาเวกัวอานุงจุยน่าเซมเฮอ่างสุงไก่เต้นเบลเกี่ยวเลยกันคนปีเตน่าเซมจีน่ะกี่ภาษาเกล้าเซมตะตักเอ็นเลยฮะอาจิโลเตสังเซมโลจุลายเย่ตัวจังอาจิฮิโลจุนอาเซมตักเตทุ่มกิเลอินตัวสังทุจุยกิเลเฮตุนอาเมนปัสยันทุจุยเงี้ยดิ่งตัวปันฟังเปตาเฮอามุนอมัวละบังมาอินองเฮนโจเกเฮนลาตัวปามะสวกตะตักเอ็นอภัดดิ่งตัวปันฟังเปตาเฮตัวเป็นเบียกหนาหุ่นฮิจอนฮิเบียกินสุงเป็นมีแต่มัวไอลามจงปัสยันมัวไอลามจากกิโลมสักน้ำลามจงเสียท้องเสียนเปล่าลูมูลีลามตรงลูมูซีลาผมเวลสิเสไอ้ของมาจีนายมเสียเปล่าตรงไหล้นมามีของหมอกจีเราแบบว่าตัวไอ้น่ะพมอเราตัวตรงไอ้ยังเบียกน่ะหุ่นอีเบียกดึงตัดเป็นฮิลายเบกฮิโลอีอมมาอินาเซมนาเข้มเปว่าอีอันเนกน่ะนั่งอ่ะอินาเซมนาจงทุพิจการลายโมคริสเตียนฮีจีน่ะบางทีเดียโมนาเซมนากินักเกลงเกี่ยบางโนนาเซมนากินัดเกี่ยวเลยพอปีกัวเฮียมอาชีเลยตัวเตชีโบชีดีเฮดานเฮดะแต่จังอากินาดิงนาเข้มเปว่าปัสยันสุนดิงยมนาเป็นเบียกเพียงนาจังไทยดิงจังเปวเลจินจิงมาอินะลำเฮียเราดีฮีปัสยันปีเดนฮีจีตัวนี้นะเงี้ยนี่ไงกิเห็นสักนอนเกินนาลุงกิมเหล่านินจงปัสยันพันนาดินกิเห็นสักกินสวกตะเลลินกิหอมเลลินปัสยันนวกเกินปอลปีดวกเกินตัวปัดฟังไปตาเฮนข้าทักทุ่งเอตมินาลงไปดิบนวลบาคาสวกเข้มเปนวลบาคา
สวกเตลามเพย์เยอะดีวูนวลบาคานวลบาคสวกเตเฮปีนาโตไปเพย์ดีวูตัมมี่นวลบาคาสวกเตงไปพิวนุนวลบาคาสวกโมนาวปังเตตั้มเสลนวลบาคาสวกมานมาโมนาสวกขาเตวเสียงวินาฮีฮาเลลูยานวลบาคาสวกเข้มปิวลุงไปเพดีวูลุงดามเมอีทุ่งเอ็ดปัดนาดีนะฮาเลลูยาทุ่มไว้ชิพดนี่นี่ขาดนีทุ่มฮาเลลูยาอีเวกินทุ่งเอสักนี่ฮาเลลูยาตัวปาฮาเลลูยาฟังเรียนตัวปาบเซียนตัวขาตูนี่เลสอมนี่เลลินวนบาขาขัดขัดสุงสวกเต็งตัวนี้ตัวปาบเซียนนามายน้อยอังกิไปเทยต้องไปเทยเราตัวปอสอมดิ่งไอมันินตัวปามาวดิ่งินอากุมจินข้าวฮีอากุมทักข้าฮีจิเลนกิฮิอัลลอฮีฮีจังเกมาตัวปาตัวนี้หุ่นหอยเตงะสักินเลยตัวสิเทนานัทเทนาเสียเทนาไอซงอินaccident thei na jong lung kham bang ban na ma le hi te khem pe tak ba na man gol zo pi na chidam ram na pen khathak te kum thak te ama waring so kha te ang sang sak to pan na tunga lung dam na kong ko hi min than na pa toy na khem pe nang man tang ta in uk zo na khem pe nang man tang ta in ama wading mai lama hunoi hun man pha te ang piak sak sem in la chidam khan saw na pil na siam na lo chin na matut zo na thu pha te ang piak saka hunoi hunom ta zangia ton tung ding in thupang piak sakin chi in kato pa Jesu Christ na min ta thu kong isako hi kubenato asite hallelujah khasom le khat kha chiang dong ong kal sol pi piak Jesu pa se min thana nga ta he jing lo pi mo na to phel na to kidim ba lang mai phang tang sa piak Jesu pa se min thana nga ta he la te som yel le li tang som le khal le som le ni bang hang yam chi le to pa pa sian pen ei te hong hu pa amin thang ikum pi hi a mai pha le pa toy na hong pe pa hi hi thuma ne gam ta mi te tu a to pa na hoi bang ma sit lo hi vang len to pa nang ma hong muang mi te thu pa nga mi hi hi hallelujah mai pha le pa toy na nga mi te yang chi khal le khat ke ho ding ya hallelujah mai pha le pa toy na nga mi te ya hallelujah hallelujah to ben Jesu ha hi hallelujah to pa mai pha nga phot le adam te la hoi lo hi to pa mai pha ong nga sa i to pa toy khom ding ya kapil man hong ton pi le chim ni sang apil so bi tam pi ome kasyaman hong ton pi le chim ni sang asyam so bi tam pi ome bitemuna
ดังในทั่วผู้โลกในชูพระเจ้าในฮาเลลูยา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Take
Amen, Amen. Hallelujah, Zion, Zion, Amen. Amen, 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 Amen. Amen, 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 Amen. Amen, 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 Amen,
Take
amen I can take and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  take can take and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  take can bake and take and take and take hey ha ha amen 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 hallelujah amen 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 I can take and take and say it can bake and lay can take and take and say it can bake and take and make and leak and see it can be can leak and cheek and like and try I can take and bake and take and bake and so it can shake and bake and take and like and so it can cheek and dig and shake and like and try it can shake and bake and so ha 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 it can take and take and say it can make and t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 ake it can make and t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 ake it can take and bake and take and bake ha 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 amen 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 hallelujah amen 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 I can take and take and like and bake it can bake and take and make and take and take it can bake and like and take and make and take Zion Zion tuan wama Paleni hallelujah amen amen tukutate hallelujah amen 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 I can take it can make and take and make and cheat and make it can leak and cheat it can be can like and make God I can leak and say like amen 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 sulesan om nalo thang van tuang wa I can take and like and take and make and take it can bake and take and like and so it can bake and take and make and so it can take and make and take and make and like it can bake and like and say it can take and make and do it can take and make like amen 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 Idani na yom namun siya ramlay niya hallelujah amen hallelujah amen hay for rabagasa hari ke for rabagasa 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 hallelujah hallelujah amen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  Ay for rabagasa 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 ay menaris hallelujah amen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  ay for rabagasa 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 hallelujah amen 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 kinai lung sim kha pum pi ap ding ya hallelujah amen hallelujah lung dam ko ding ya hallelujah amen lung dam ko ding hi na bang bangina lung dam ko ding ya hallelujah amen hallelujah hallelujah amen Hallelujah, hallelujah. Mình tô ba tô kia không xe lại đến hiang. Tô ba cái xiang tô ba cái đàn té ngã kia. Lúc sim té. Tô ba tô áp đến hiang. Hallelujah, hallelujah. Oh, amen, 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 amen.
nang công chế na công thế tôn tu pa hong pia tu pa nang công xoa công đê công đê Hallelujah. Put back, put back, công đê Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. công đê Hallelujah, hallelujah, hallelujah. hong pia tu pa nang công xoa On nato pan piliang hallelujah. Hey, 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 hey. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah! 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 Hey, put back sia ni. Hallelujah! Hey, tu dia nak. Hey, kada sam nalia pi takong tungina. Tau panang ma amana sen bi te pen. Leitung sila sabang mai mai hilawit khato. Tuba piak ni le sa ni ong so kai man tunin Jesu minto. Sia suan tunina. Alam nak takina. Tau pan ong sang na di le. Halam sa lapil na siam na. Gwal zo na tupi takte ni din. Tunin alam nang dia kena tau pan na sema. Kalau semua bang tengok melayang cile, tu kumpen nas takin tansian je kibolia, ni kum tak cak kau ten upi papi tejongin, pasien nasem tejongin, kalau suan na tak tau palong pedi eman tu ni na, hilai tak asia suan dong sia kupa jongin, sia tangai jong tu ni na, tau panas taka, ama mal na tong tua maung sasangarin, le tau pa le tung mite, biang bang lo tau pan. Kau pernah tunglam setahun nanti Yesus minta, atumen Yesus minta tu ni na kau Yesus minta, kesuci, tu pada. Hallelujah! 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 Sampai naik surga bagai surga bagai surga bagai surga. Oh, bagai surga bagai Hallelujah! Kaki lo Hallelujah! desa tadi lo kasar login, ibu sungai login, tu ni lah, leitung ni mai desa di login. Waktu leitung bol, Yesus pasien, kasihan jauh balik na tu nong tuamin, tuah kipadina, Pentecost balik na, tak nong sangin, amal te tu pil na siam na, Jim na, Paul pil makai siam na, tu te siam na, tu te makai siam na, tu te nuntang na ton, tu nuntang na doa, akal suan pitedin, na kami Yesus tai. Siap suan, siap hub, siap tang Yesus minta cepat pingati. Amin. Tepat bapak. Hallelujah! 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 Ibek kena ilung sim kapum pita chungyen dingyang. Hang thak te ding to pan nalian tampi sem nuami hallelujah.
tàu pan cho nên nào biang mà bằng in lệ vạn tung lệ lấy tung nó xem đi hilavin khá sang thâu nó xem được lấy tung vạn tung áo pa pasien na xem đi na tu ni na avang lên na tàu pan ra sắc na đi sẽ doan Giêsu mình tới phong tàu hi tàu pan thuang bek star Amen. Hallelujah. Hallelujah. Indonesia group dokter group Hallelujah. tàu pan tuang kipadin alam nang takina amang dun tanah te tàu pan kasiang jauh vang lên na bek tua ma kasiang jauh na xem thay na lian pi tak tung in lấy tung vạn tung bol pasien na xem tàu pa Giêsu pasien mình tàu tu ni na takin cuba pian Giêsu Hallelujah. Hallelujah. Siya jauh thang tu ni na alam nang takin tàu pa nong sa saka hun be sa song sa sang ma bangin vạn tung le tua bol Giêsu pasien na xem le avang le na to amin thana to wazona langyata tàu pa na xem din Giêsu mình tới phong tàu vi Hallelujah. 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 tàu pa na xem na bóng na song luôn pasien pa tôi na con ghé cái mà bằng năm bắt là cả tấm pen của hi tu ni na hi tàu pa na xem na liền pi tắc mấy tu ni na ấy port pi su hay dòng in isuan ni khá cả khang quý cái mà tàu pa na xem na liền pi tắc ông tu tiền đây đây dòng in cái lại tất cả xe tên mà dòng xem kia hết là tàu pa để tăng tất cả bây giờ wow na la den din le mi pi tam pi tak te nun tak na atoi sang chu ba pi thei din ha sang thâu vang lên dai buộc nai ha lượt của về Giêsu mình to chỉ ni Giêsu mình to hallelujah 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 sẽ xuân hallelujah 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 amao hallelujah thum beta to Giêsu mình to buộc cái to pan mình to na ta no event pin tu na tek juan thei cha din Giêsu mình to thung piang ei Hallelujah. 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 tàu pang pina hangin na ito pa ipasya mintana pa toy na nga tahen analam dang tong pia ahun zuya tàu pa lamla na inga manina pasyan tuan longdam hi chi tua masai na na ve pun Giêsu mintong len masai nge mai thang muang na ông man thu jak sang na khang gen masaning ông tung đi ni pi pen mission day hi na hi ngi ma bangina na kam chiam pasien gam bia la ding in ki chiam ding ai manina ông ki thoi sai na thungen sai na ki ap sai na pai chian ni chi tua thu jak sang na mission ai na gen ma sai nge ai le tu ni mai thang buak ding zong hon khat omai manina ma sai naไม้ทัก US ซีเจนลายปีตอยทักที่ส่งไม้ทักปีคัดมาหินะเลียเสียนหวยมั่วก็เสียนหวยหินะนักพิตาลุงดำเอ้ตัวปานทวงเปียกสักแค่นู้อีลุงดำนั้นขุดแบ่งเจียพอดีนี่อีหมวกหนามั่วตัวขัดตัวเลวเตรูทีนำบังหินะนันสิมุนไวบ้าจิตัวกิจสักยังไง
ฮัลเลทุนีนะอาบ้านนี่น้องเกณฑ์มาสันนินะเสียหลังสกับเตนูป้าอามาเสียนุนดนโตนูวงโตนูดนวงโตจิดีเนี่ยนูวงอันนี้ก็มขบีนะอามาเกลเฮปีน่าต้องดิ่งเลจิตัวจิสุเมนโตอดิ่งสักอย่างเอ้นัวมหังเอ้ตรงดำเอ้เดินเตนหุ่นตุ่มโนอามาหุ่นตุ่มโนตัวตรงอากิเปียกเป็นตุนีลุงดำก็ดิ่งอากิซักมาตัวมาข้าขลายเปกะอังเกนฮิเกยเล่ลุงดำก็หุ่นปีนี่นี่หุ่นตุ่มโนกิเปขอลโลฮีไอ้ส่งน้ำเอามาซาโซไอ้มันเนี่ยนะลุงดำก็อันนี้เตะส่งนี่นะพอปีมีเต้นอิทธิเสียมดิ่งอามาวะอีคอนฟาร์มมาซาโซไอ้มันเนี่ยนะนักพิทักษ์นะอีวัลข้ามาอากิเปียฮีจิตัวเกนด้วยมั้งมาเป็นเดนเตลุงดำก็นาเกนดิ่งไอ้มันนี่ตัวอามาเอาเกนดิ่งเต็งเกนนอนเกนินไอ้ส่งนี่นะเสียกาไปเลี้ยงไปเซลินนูวงไอเล่เสียมันนูวงไอเล่อีเบียกันขัดไปพังนาฮีนักพิทักษ์นะลุงดำฮีพอปีเล่ZBCM อาจงพอลเปียจงกุมตั้มปีตักเจสเซมินะกูตุยมางาจงกิทัวอินะสังกะขบกะไปเขียดกุมุจงกีบังกะกิปัดกุมุจงกีบังจีบังดานินะข้อขัดเมลให้ขัดเบกปัสยานะกะเซบกะเปียนทักเตะของมุจงมีตัวแรงนาวปังเทมาเอ็นะอามาจงตัวรันมาเฮนะอายังตัวปานาเสพตักเชียงเอ็นะปัสยานินอิลามินงามโลนี่ตุนฮิลายะเวสมัวลโคลเทียอังเปียฮีไอมันนี่นะตัวขัดองเกนนัวมั้งไงอินฮักซันนาวโลฮิโลฮักซันนักกิจเอาเทียตัวมาจะบีซีมาจงเจสกุมตัมปีเซมที่มางาเซมลาสัวเซมินะพอลเปียจงอมินตัวอเมริกันตุงเทียจีตัวไม้ทักอันนี้นะยะนุมานเตพิมานเตอินควันเสียรัมจีเตโมดิ่งเฮโนเฮปินาโตอเวกุนกาไลไซอาเมนคุณเบงเซียเจียนี่ใจยนตนูตมาเตกิมูเชียงนัวไม่โมเฮนะนักพิทักษ์ลุงดำเออามาตุนโจกาลนี่พักินโมกาลนี่พักินนี่นะอาเดียกิมตุนีเป็นลุงดำก็หุ่นตมนะองเงินปัลเลียนัชิปัลติโมลเสียจะปัจินคูบยะนุมานพิมานเกนพิมานจีเกนตุนีหุ่นปีทุมบังกิเกนดิ้งไอมันนี่นะนี่ดังองสมโจนจีใครเวตัวห้างมาเอาคิเปโลมาจงเทียเสียมโมลุงดำนี่นะไม่ละมาจงหุ่นตมเรากิจนี่เนี่ยกิจังเทียดิ้งกิเงินเทียชีตัวขัดองเงินนัวมั้งเอ็นะจะพิมานเตนุมานเตนควันเป็นละไอโซละขังเขียนไอโซละมาจงพอลเปียนับปันลักินนะฮันเชียมินจะนาวปังเตสงโมปะเสียนทวนปัตตายนะอดียกินอยากเห็นพิมานกจินอดิ่งนุมานหินชินอาปะเป่าลังโดเป่าฮิตโตอนุนุจิงโตเฮนะบัพยาพอลปีอดินเชียงนะอินเตกอาเซมเฮอามาวินจักจิตระกิจังฮิลาเสียจินฮิลาจิมองทางก็เสียจินจะเรียนเตจงกัวเข้มตัวไอ้เทโลมโลโมจะเสียตุเรียนกรรมอวานนาเฮนะเฮลามงความโตเปว่าอามาวินสิกลมโลปัสยานาดิ่งนันุเลปายนาโพลเปียดิ่งนาบุรุษตะกาเซมินทุไลมังเป้าเฮเลอฟงดาปีอุเฮมาบัพยามตัวโพลปีดินไลน์อันนี้ซาอีสิกลวินตัวอากามังยิลเทโลเกยจงไปเดินเปลี่ยนไก่จังปัสยานาเดเซปเซบาเลอาบงขัดทุสุงปันบงอาเปงบงนี่สัวเฮบงนั่งงอนอาเปงเฮมีจงเปงมั้งตัวเฮนะตัวซาดงอาปัสยานันล้ำทุพะอาเปียขินมังยิลเทโลอาเมลจงกมิดขาอมลายมันโนลายอาเกนจงตัวใครนะตัวมันนี่นะจูปิเซียจงพอลเปียจงอดิ่งกิบดิ่งล้ำเป็นห้างปัสยาไอตักเตฮีจิ
อากิสับหุ่นดุงละมาหุ่นขัดเตหุ่นต้มเราไปดิ้งนะอาเกลียงไงตัวบ้านนะคนเรียนเตียงกี่คมเราเยอะเลยหิมตุนีไม้ทักเจนุนาขัดเดตเจกินหุ่นอันนั้นเลยตัวเราฮิลายขัดไว้ก็ขี้คมนาจีเฮปีนาโตดิ่งสินวันเล่มขากเลยยมเลยผมขาบางจีเลียงให้มันขาจีได้หอยเขียนบ่อามาคุณเป็นดาตัวหมอบเสียดีนี่ก็มาคิดไม่เสียสักเลยหอยเวียนโตไม่ขันดับยนละมีนายทรงเต้นนาควายทรงนะKaya nes mga agape mission church sa kikoming na kom na pen samana panhiya uton te ong sapna nga nong pai te hing chi to gen no ngai ลุงดำเป้าไหม lung dam mai ke song lung dam ngai คุณเป็นอาตมวกเสียดีนี่อาดังยมลายเฮียให้ปีนาโตลงมั่วยมเกลสุมพิามนาขัดนี่นาสุมดงดิ้งเตอิกิมเลให้ปีนาตงไปละสุมดงดิ้งเป็นป้ากินส้มไข่ป้าทางเลียนมาป้าส่วนทอนมุงเจ้าไอ้ US ไม่บางตุนมันเกลียงฮะเกปนาคาเลนดาคิบอลให้นาตัวไม่กุมาดิ้งนะเดนเตไอ้ปอลเปียดิ้งส่งคนขัดของขากินะแอฟริกาคิหอมดินอินขัดตาหมายขังโน้ตแต่ขัดอินวันอินจินนั่นหลักสักแล้วจินจีตัวกีจะสักอย่างไงตัวไอ้เลสุมาบนาในนี้นะมีปีเตตุดสอนนายเราเจงดิ่งเกี่ยวงที่จนยังไงฮาเลลูยาตัวป้าเสียนลงดามุงนี่ปีนี้เตนวมตั้งจังสักินะเบียกเปียนาเตนวมตักจังสักินนังมานุอมปีนานุอินาเตอหุนลับินอากิจิงตักินน้องกัลส่วนเปียหิดิงตัวเต็งน้องพอกสกาน้องโจสกาน้องเทสกาน้องหิสังมันลุงดามินนามินเสียงโทพัดตอนตุงตาเฮนไม่ละมาจงโตปากระเทลูเทสักินลาคิสัมทุเตนังมันมาไกตอนตุงินโตปากงไปปิวนาเตงดำสักินโมนาเตงไม่สักินข้าจิลุงซิมองกวนเจียตินตัวบักทำเราตัวนี้สมาขัดไอจงอินอันปาเลยจงจิตเปียนาเข้มเป็นนักขุนหน่วยกงอาปุฮีนักกำเจียมบังอินโตปาทุกิกานาอีคนนาวันตุงเตฮงอินอันปาอีโตงไปมีเตนะจะต่างมีเตนะนี่เลลำไอ้ดิมินในดิฮีนะจิมาบังอินตัวนี้นักกำเจียมบังอินทุพังเปียกสักินจิตเปียนาเข้มเป็นจงนักขุนกงอาปุฮีโตปานุนยังสันเตปาในตันเตอินควนอินมอตหอยมาขัดลาวฮีโตบาวเซียนมีเดมนากวลเดมนาฮิลวานุนตากปีนาดิงนบสักนาดิงฝากตัวเตะฮอลดิงอะไรอยู่ไอมาบังอินนางมันอเดตันตันุอเกมจาวดิงอินฮิโมโตเตนักขุดสุงะกงาเงียดฮีอฮอลเตลุงนวมสินนวมเมลาจิดาเมลาจิดามินอไปเขียนมาบังจิดามินนวมตะกาอินอตุนปีสุมนุสุมปาลัมปีโตปานังมาดิงอากิซังอามาเดนาดิงอากิซังโมโตอหิดิงนักขุดะกงอาบสักโอเฮเปาโนวสวขาจีนักโตปัสปากองสวงฮีโตบาวเซียนนังไม่ลำดังอินองสานสักินจิตักเกยมาเลยจงโตปาลุงดำโกนาเบียกเปียงนาอสวนไอมันินนังมันโตปาลุงดำโกเบียกเปียงนาเสียงทอนำตุยเบียกเปียงองสานสักนาทุพาองเปียกสักินตัวนี้ตัวปาฮิจังน้องตุนปีลงดำกอมลายดิ้งไปลายดิ้งทุเตจงมังไก่ตอนตรงเงินลา
ปียกเขียนนานำเข้มเปนักำนาเลียดิ้งน้องจะสักินลานามินทันนาดิ้งจะสักินลานั่งมันองเจกปีตาอินเสียงทวินกิจังตาเห็นจินขุดนักขุดสุงอาปินกระโตป้าเจสุคริสต์มินต่อถูกองเงินุฮีอาเมนลุงดาเมฮาเลลูยาตุนี่ตัวปันทุพางเปียนะตูจานอิเทลุกาเลนะตัวปันอินัยเตองไก่ตนสักกีกนะอินในขัดบังเมื่อในขัดบังมันลังจอจิดิมอจิกายจอจิดิมอเฮนะก็เกณฑ์นมนะอินุนตักจีอาฮิเลปัสยานินะอามาเดด้านนี่มุนส่งนั่งอ่อนจงอาเคลเทปัสยานเฮียไอ้จงนะอากิเคลไงเราไอ้เลยปัสยานทุยุมนะอิดกทินไปปีเป็นจิกมาหุ่นกิเคลไงเราวิจิตัวนี้หิมนปันของผู้รักตัวปันเป็นท่านนางอาตาเอ็นตัวไอ้มันนี่นะมิหิงลุงซิมเป็นกิเคลเทกิเฮเทปัสยานได้เราหน้าจงกิเซมเทไอ้จงนะปัสยานินกูรอาศักเละอินนตังนะอามาเดนะบังอินองเฮเจลดิงอามาขานนะเสมนาตัวองต้นปีเจลดิงอากิสับเละไม้นี่ปีอาจงปัสยันนะเสมนาลำดังเตมุตเจลดิงยังตัวพันเป็นท่านนางอาตาเฮนฮาเลลูยาอินตัวนี้นวมสมามาหังไงหุ่นบังตั้มปีไปขึ้นมั่วอินะตัวเฮนะถูลำโตกิไซอลิมจีหนปีขัดอมไลอินะเดน่าเสียส่วนนี้นะเกนมาบังอินะปัสยานินทุพายะเสียกับเตนุปะทุพาองเปียกสักินนาหักสนาลุงคำนากาเลสาขุดสุงปันองฮดเขียดสักินะกำมินทางเป็นอตุนนาของหูบังองหิสักจะสมมอปัสยานนะเสมนาลำดังมาตัวนี้นะอิมุมันนักพิทักษ์ลุงดำหังตัวเฮนะเดนินเสียส่วนในหนขันเกนคินนักกินกำคัดกำนี้กระเบะลำนบังเฮียมจีเลปัสยานินทุพาองเปียกสักินะปัสยันนะเสมนาสุงะกะเอตเตจิริงเฮียมทุพางะกะสักจิริงเฮียมขัดอินกวนขัดอินกมัวตัวเฮนะอัตาเตยะอัเทวีเวจงเฮียเสียมุงปีเตยะวอร์ดฟอร์ดเท็กซัสเสียวมินาปอลปีเกมินาตัวก็มินาสังกะเฮนะปีไอชิดีสอนโลขดาองมันดิงเฮนะตัวคิดเตลลป่วยและมิวสิกสังกะเฮนะตัวคิดเตตนุโมคักนิโมให้หลายจงตุนขินอินะอามาจงลีเวมาทุ่มเวองไปนาหินจินเฮียเสียนวยและนิเวฮิจวยเสองตุนนาหินะจีบังหินะฮักษณะตัมปีกอมกาลปนินะบังจะตังฮักษณะตัวมาเลหังอภูรแค่โจโลดิ่งมีตัมปีตักอมเตกอมกาลปนินะอภูรเทดิ่งและอิวตุนามุนอตุงเทดิ่งดินมันอปัสเชนองรับสักลายจีเป็นตุนินะอทุพาหุกสิมนัวมาตัวปันทุพามเปียกสักตาเฮนตัวนี้นะปัสยันห้อยนากัมมัลมันอากิจิงจอนองเกนยังไงมันเนี่ยนะอามาหุ่นต้มนวอเปียหินี่ขุดเป็นนาตัวหมวกเสียจะเนี่ยเลยฮาเลลูยาตัวนี้หุ่นมันพังอาสักบิยักตัวปันมินชันนาปะตัวนาตังตาเฮนตัวนี้นะฮิไลมุนาดินเทนดีงาหุ่นองเปียอีเชสปาสตาเตยองเสียเตมากายเตเลปอลปีเตตุงลุงดำมาอิงตัวนี้สุนังกิคอมตัวปามิเสียงเท่าเตเข้มเปลเจชูมินินนักขุดองเลนิงฮาเลลูยาสลอมสลอมสลอมกิไปเจียดินีขุดลามตัวดินีสลอมสลอมสลอมลุงดำเมเลสลมนบนาบิบิยักปาปเสียนตุงปานินามีมัลขัดกิมเจียตุงะเตาปานึงตุงสักกิมเจียตาเฮนเขาเลยหุ่นกิกังมาสุงะหุ่นกังะขังมันินลุงดามิงินหุ่นตมโนจิเตซัลมอนทุเกนนาลำซังเตสิปันนาลำองลิมจัดจนิงอินาอีเกนสามะบังอินาเดนินาเสียเตนองเมเสสามะบังอินากามินลังสกาพีโมกขวาตุยมังฮีนาปัสยานินาจีขัดองเปียตากุกองเปียโมเอ็นตาเตลีฮิลามาเดนาเสียเตงเกนบังอินาฮิไลตุง
นี่จางกุงะตัวลายตะกินะอมลายจิตัวเต็งตากุกตูงาตัวปานังเปียฮีจิตัวตัวปาทุพาปุลังนัวมิงกันนัสเซบนาฮีอะไรตัวลายตักเป็นเสียนกำสักลำลาสูขปีฮีลายเสียงเรามุนขันสิมปักมาสันนัวมิงไงลาเตนัมบัดซาเลทุมตังลีนาลาเตนัมบัดซาเลทุมตังลีนาฮานขุกตุงดิงกิมลายหงสวกตะสกาอีนาเลเหปีนาตัมปีหงปียฮีมูวานลายบังอินกถาหาเทนดีงินทุพานำกิมหงปียฮีอิสิมเขียดกัมมัลตูปานอัฐกินะทุพังเปียกสักตาเฮนฮิไลตะกะอีไลเสียงดอกชิมนาตุงตนมาอินาอิเทอิสาเลอิจากซาไลตุงปันจงอิจากซาตัมปียมินะตัวสุงปนินาอะตอมเทนิงเกนิงินาลาชัวตูไลตะกอลกัมบวยนากาลกิกาบนานัสมะมาอินาองตุงินอดียกินา MNDAA กิจีนาอะตอมไอเทลปักดิงินากูกันกาลกับเตมะไกนาโมตัวเลกอลกัมกาลกับเตโมจุลัยนิทุมปนินาลาชัวนัสตักินซูนโตจานโตกิกาบเจียเจียก็วินเป็นกาลกับเลนโตกิกำละโลจีนะกลุงมวนมาอุเลก็วินสักเดียวว่ามัวลสังขัดอมินาตัวลายกาลกับเป็นปันมุนของลายตัวลายปันเท้าปีตดิตะกังกับเจียงว่าท้าวกามนากุเลอินประเด็นเป่าของบางเลี้ยงเจียเจียให้ไหมซูนโตจานโตฮิเดนแกกิลาวมากิปะตาวมาอินตัวเจียงหัวลำปังปนาอากาลลำปังปนากับ MNDA เตกับนาเตเป็นอามาอากาลกับเตอมนามัวตุงเลียนตุจาวโลอตุจาวโลเต็งเป็นกวินกิมลำเต็งะองเกเจียเจียฮิตาเท้าตังฮิตาเลบมฮิตาเลกวินกิมลำเต็งะกอินขังวกีไอหัวลำมากีไอกิจิงเงง่ายนะจุลัยนิสอมนีนะอะตอมินาเลนุงกิกปังนิงินะมีเบลตายจิตตะกะตายนิขดาเป็นโมโตอตุลตุลบังอาตายเฮียเลกันนาขตอมินาตัวเลกันนาบังอาเป็นโมโตตัมลมะไม่เจียงานิตัวลายตะกะไปเตเป็นกาลขัดบังตัวเลยาตามวยเวอโมโตกิงาไกจะเลกันนาปนากิงาไกจะกาลขัดบังอาตามุหินตัวมันอินกูเป็นปัสยานเฮปินาโตกว่ามาเตกินงหูนาวโตอินตาอินทัดฮิลำดานฮิเลเบสเมนต์ทัดถุมดานสวงโมฮิสาไม่เตอินไว้จงบิดเลลินเตบางฮิเลตายเกนีจีนตายสมเวทโลบอลพิมีเตจงตายอมโลอินมวนหวยโลเตกวินาจงกิตายเทตัวคิดเจียงอินาเบียกินาจงกิตายเทฮีจีจะสักินเบียกินาตาอินทัดถุมกลัมลายตะกูอาจูอากิจูพิอาลิตาตัวหน่วยมีตัมปีปอลปีมีเตตัมปีเพกพาลุมจีเจียนตัวจังกวินหน่วยจงตายอมินปอลขัดตัวเต็งโตอินมวนหวยเลเจียลุงมวงตะกะกิอมินไอจงอินาจุลัยนิสอมนีเตโมโลปียกูเวงละมักเกียจิตกังเกียอินากูอินตุงจงตุงหมอเกบมโมกูอินงคาอินาก็วินงขักเจียงอาตมินาเบรนดาสิกางอาตุงโมเบรนดาปนินาอาคูนังกาปินากงข้าคิดานะกงปิลูนาบางตาอินมาหินาอาชีตาอิจิเตหินปักกาตายากิลามินตัวบางกาบเลตินตัวคิดตาเจียงอาจารย์ปวนก็อินาบิจูกาบเลตตัวคิดเจียงอาอนุยะตัวเป็นอาทัดตุงนุงเป็นอนุอาตุงนุงอาทัดทุมนาสวลสิงจงฮิโลตัวคอนกรีตอากิบอลสิเซนโมปีขัดบาลบังอาซาฮิโกสวลบังจงโมอาซามาเป็นตัวจงกาบเล็ดสุกินาตัวคิดเจียงกะลุบนาตุงสันเตกวัวบ่มองเกียอินาองปวกคำเลียนกลุบนาตุงปนาปวกคำเลียนนี่นะกะลุบนาเตงูจานจิบนะกูเป็นอเดนาในหลังของเบกซาบาลุบนาปนาเทาเคียซูนในทุมนิดากในทุมเลในลีกิกาลฮีนะกูซูน
ก็อิมากิไปงำเล่าอินตุงท่านนางอนต้องกิกะงำเล่าว่าอากิอมลายตักินะบางเฮเลอีดิ่งดังอมเกยลายเสียงดาวซิมนี่จีลายเสียงดาวซิมแต่จังสูนันเน่กินบัวองเบลพอลพิมีเตจงอินนัวยลุมสักอมาเป็นอันวยนุงะอมาอูซาปีโจโมอินเขาเป็นอะไรยะอมเลี้ยงงเล็มเลลินเตจีโตอมินะสูนตอลงาสูนตอมไปตอลงานี่ไอจีนตอลงาฮีเชียตินอมินในทุมาพุ่งไปเลียนินพุ่งไปเจียงอาทูลมนูจงทูเคปะตัวลุมนักขันเกยมาอพอลามอลุมนักขันเป็นไตมาตอกิอุมฮีนะตัวเกียสบวยขัดอมินตุนาโกยินาตัวลายะลายเสียงดงชิมากันูปาวตูกระโชโจในลังคิดของเจียงอาถ้าขัดังกิ่งปวกวัตินาไม่คงกิเซียลเจียนะกันส่งไม่คงดิมเลียนี่นะอินส่งลายหมอกาจีนะกันนี่บัวกิกายเฮียอินะตัวอินปนาไปเฮียลุมนักขันอากิเดย์เบกะเขาปาเขาจินจามางโมเขาไปตะปาสุดข่ายสังกาเขาเกียงงมฮีนะอามาเป็นนัทหูนายโลวลุมนามันนลุมเขาลุมนาตัวลุคงอากิมัดฮีนะอากิดาลเบกินตัวดาลนาอตุงลำเต็งโอเคเลมันเต็งกิตัมมินาตัวโอเคลมขัดอามาละมาเกสุกินาอาลูกขับตุงอักกีไอนะอามาเป็นตัวเชียงอาพอกปันเฮ้ยนะอามาเป็นนัสีกลูกขับบิลเบลโมทัลลูกเลียนเลตลาเกสุกเลียนเดียงทัลตุงอะโมนัสีกลูกขายเชียงอาฮิอาเกียเลยเสกลมปีขัดกีไออาพอกเชียงอาทัลอักกีไอเลฮิอาโอเคอาของตัวขายตาปัสยันเฮปินามาจงไม่คุลักปันนังตายเฮียสีเทนดิ่งดินมุนอิสิเกียเลจงขุดตองเขตองอาเทนาดินมุนปันอีไลเสียงเราชิมน้ำบังอินฮันคูกตุงดิ่งกิมลายองสวกตะสักตัวปันมินชันนาปะตัวนาตังตาเฮมฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวกิปันเป็นคดีผู้คนลัวลาวลัวฮิตาอีนึงข้างมาเป็นเบลอีลาวดานตัวมขัดอีนึงข้ากะอีเกอีตักตะกังองตุนจัดเสียงเป็นอีลาวดานตัวมขัดหิเลวเลวมอลาวจิตกะกิลาวินะตัวตักเชียงนะเวงเลปามเต้นกูจงเอ็นงำปักลูอินะกางไอตาบังจีไอตัมจีเวงเลปามเต้นองเดลอินตุงะไม่คูเลงตัวเจียไอเชียงเวงเลปามเต้นองเดลอินะตัวเชียงไล่ตุงของนักกิเตนินพอลพิมีเตนองมูเชียงองเดลวินบางจีเนวเฮียมจีนตัวเชียงกูจงอินตุงกะตัวงำปันอินตุงลำกะตัววินะตัวดานานาจานซีเซียอินกลุบนาวจงเอ็นงำปักลวินมีไปจังกะเอ็ดบเลเดนาเดนมากลุบนาวจานจิบเลียนี่นะอบมตังบังเพลนี่กิสวะกลุบนาตุงวะโมตัวดานานาอมินสบวยตุงะกะพุงก็ยงกับอบังเลียนินขายตำเทโลโมจานอินะจีบังตัวบังเต็งดินมุนะฮักสัตนาฮิบังกตัวลายตะกุนาสีนาดิงปนองฮอนเขียเป็นปัสยันเบกมาฮีเจทักนองพอกสักฮีฮาเลลูยาอินหอยอินมวนหวยมาไม่จีเต้นตรงอินุนตากนาเป็นองกุมเจ้าลูนะฮิหมอกเฮียกวยนวินมวนหวยเชียพอลพิมีเตเลเอโซมีเตบังอินพอลขัดินะพุงเซตินาเซียกวินาบุกไทตันตันนำนุงเอลุบนันไว้วีเวบูบุงกิมละตาวงินะอาเลียมเฮตเกเลนวินังตายดิหิวจิงตายวงตายวกิจิโกบังอินบังมัวงากิลุงมัวงเป็นอินหอยคนโลเตข้าคนโลวินะอากูว่าเป็นหอยมาไม่จีเป็นองคาเปกิโลวินลุบนัตุงสันเตเตกังตุโมตัวเจียงอินสุงบุยเบบกดิมจิพิตาไอเจียงพอลพิมีเต้นจิงเจียงตุนีบังมาหิมันเกนีจีนะจิงเจียงนะขังโนเดวเตงองไปนะตันเซนยิงบอลสักมองเซียนสวสักวินะนินเตงอาเซียเตงอพลมาเฮมเฮียอินกังบังนุ่งมาบังเปียนขดาเกียวมินโกเบลบังฮิเลอันไว้นุ่งเป็นอมลายอันไว้นุ่งเป็นนะ
ยักเวเวนี่ตายเกยนี่จีบอลขัดินเบลนวินลำปีเป็นหิมัวตกินายไอเจียงฮิลามังเกียดิ่งฮีเกียมเลวแต่หอยจะดิ่งฮีจีนบังฮิเลอมลายพดนุ่งจีน่ะอันไว้นุ่งเป็นมินอันไว้นุ่งบอลปีมีองมเต็งเป็นเบียกินลำกิตัวกีกินตัวบังเต็งโตอาจิงเจียงอินะอินเซียนสวนางในสักุอินะตัวคิดตักเจียงบังฮิเลฮิบังอมดิ่งเลมเกยจินกิลาวลตาหิไหมเท่าละมัดเสตากินจิตกากินไล่ตุงเงินเลงตัวลายะมีตัวจะสีจีบังอินกวนขัดบังมีกุกจีงันเนดิ่งในซอมโปลาอันเนดิ่งกิถอยกิวมลิงเลียนลายเป็นไอ้อินตุงปนาเท่าปีเกสุกินะอเวกวัวสีขัดสีนาวเงกลุมนะตุงขลียพาขัดเจียนจีเวตเซมตัวตักเจียงอินะปัสยันนะเซมอิสังกัมกายนเตมเห็นเสียสวาปัวจีบังเป็นอามันตุงกูบังกนุงมูเยอามาจงกิเกนเจียงอินสุงะตายเล่าดิ้งเจียอินสุงะตุดพาตุงตุฮีเฉียดเป็นอินตุงปนาเท้าตังเกียไอเจียงอาอมปนากาบสุกินจานฮิเลียนสีขดาสีปอลขัดเป็นอินเตกเตตาอินงากดิ้งนาเซมเตโกอินขัดบังเป็นอันนาเซมงาอามาเป็นไซบอลหินตัวนาเซมเต็งอินนาโกยูเป็นเท่าปีนะอามาวินคาอินทุมสีขดาสีนี่เจียนไลน์ตัวเตบังลาวลัวอินะกงนั่งอนค้างมันรู้ว่ากงหนซาตัวบังตายสั่งอามาหนุ่งกุตาเตนวันเต็งตัวเขมังดานหิดวกโมอามิสีเบลนี่บังจะไอตำตัวของตูดงอะไรดิ่งอมนายโลกิจิโมเอ็นนิสอมบาลเชียงอาจงกิลาเคนายโลว่ามิสีอะไรดิ่งอมโลตัวบังเอ็นมิสีตำจิตกาตำตัวตักเชียงออกัสคานิทุมนิเชียงลาสูเป็นเอ็มดีเอเตนโซองโซตักุเชียงขสุงเตงเซียนสวนาอบอลวัวเล่ลำเกียอินห่วงเกียมิสิลวงตำจิตกาตำอากิตอมขลุอะตอมดิ่งอมโลวีของอินะนันกายโจเงวของอินะนันอภัยของโมอภัยชาของอุโจเงวของอินะนันเกยนะจีบังตัวบังอาอมตำปิตะกมินกูกันกากับเตนะอพัวละดัชสีของตัวตำบังเจตำไม่ตัวฮาลินะคุจิเจียตอลขัดตัวบังอินอมฮีกูเป็นบังฮิเลฮิบังอมดิ่งเลมมาเกยจิกิลาวลตาท้าวยิงเปวเลนวยกอยไลตะกับบูดิ่งเจียท้าวกินหนักเลยขวมเกยของกิเบลตัวเกยของกิเบลฮิปงหมอเกมอสบวยหน่วยของกิลุดซอมท้าวยิงเปวเลจีนางเทเลกิอองอินะฮิบังตัวเป็นอิลุงตังจงนาเลียงอินเตจินอตัวอมาซาลัมเบลอีปอลพิมีเตตายนายแล้วว่าไอ้ตายดิ่งจีโตลุงนวมลวินบังฮิเลไอ้หนึ่งขักจังเล็มนอนมากินอุปเตกียงกูนันกิขินไม่นุ่งนันกิเหมพดนุ่งจีน่ะส้มนี่ส้มเนี่ยกับนุ่งขาส้มเลนี่นะบังฮิเลตายดิ่งจีนนี่ส้มเลยขัดนี่นะนี่ตักละมากาเกยตึงโมโตเท้านัสตะกกินเจะกอมกาละโมโตโตตายก้อยโมโตซงโมโตผู้สวงมาซาดาลกับเต็นหลุดสักนอนโลคนโนละกาลกับเกยอไม่มันินอผู้สวงมาซาลูเทนอนโลไว้จังโมโตฮักสันโลตากาเกยเต็นตูบังอินะโมโตนอนเกยจีตัวเตคนโนเกยปนาขัดินกโมโตเป็นกาลกับเกยอพลามาลูเทนอนโลกาลกับเกยเลยขสุงไตนี่ของอภาเบกตัมโมฮิเบกไอเวตัวกิกาลสุงเต็งอีไปนางอามาเลตุงเบงไอจงอินะขัดเปเปจงนี่นะไปนี่มีขัดเต็งงาตรงจีจังโมมีขัดจังเต็งงาจีตัวตะกี้โอจิงจังจิงสังในกุกังโซนดิ่งกะจิวเป็นองโซนเทยโลท้าวลักยิงไอจังกิงอักละลัวหิตาตัวจังตัวซานาเจียดิ่งกะกิถอยนิวซานวัวกะปอลพิมีเตขัดุจงไอ้ยิงเกยว่าหกละมาท้าวตังเกียบอมเกียตัวอาเทมเลงอเลงกีกินอามาวินคาลุมนักขันข้าเพย์ไลเล็ดเพย์ไลลุมนักขันดงลาวลัวอาจารย์ก็วินตัวหน่วยนุ่งมังตายอยู่อาจารย์จานังจานตายเกว
จีบังฮีนะอามาจงกูจงซุยนุ่งไอจิตาตัวเต็งตัวโมตัวก็จงในกุกสัตตาจิงสังในกุกไปเทโลไว้เจียงบังบังฮิเลอมเทโลบัดเดลนิงจีโมตัวมาตัวบัดเดลท้าวละกิงเจียตัวกอมกาละลาวปีเปียตายินตัวตักเจียงเข้าตูกิจีนะตัวขสุงเละกาลกับเกกิกาลอภัยดิงอมโลกาลกับเกตุนไม้นะนับว่าตั้มเกียร์เล็กขุดตะข่ายเจียวเทียเดียไปเดียเลจีก็ว่าตัวบังเจียวดีเกียจีตัวเจียงเล็มเทโลวินมอตอดิ้งเล็มโลวิตาตัวตักเจียงบังฮิเลจงไลนี่จีนะตัวอเกยมูปามะตัวจงอินกะจนบริมอตอขัดอบวนในขัดตุงินะอามาเป็นตรงจีลำมะปนามองคูลำปียมอกำลักปันกาลกับเกยนอกหรือว่ากำลักปันอังลูดขัดนายีนะตัวอังลูดเทียนะตัวอินตรงจีดงบุบสับเต็งสอมลีน้องเปียกบริไปดิ่งตาปัสยานเฮปินาตัวจานาซุมเป็นบานลักกิขาคินตาเกเปย์เท่านาเต็งกิฟักกิขากมังคินตัวไอเจียงซุมดัดตอมดิ่งตอมขัดเบลิเก็บเกลเลมเลวดิ่งจีขัดไงสุนินะตอมขัดเบลซุมเกมตัวตักเจียงกระซุมดิ่งูปอลพิมีเตปอลขัดไปเขียอจินเขียปอลขัดเตตัวเตคบปีเตสังกะเขาเกียงลาสัวสังกะงมมินตัวเตเป็นเลมนอนเลวจางกุงลำไปดิ่งจีเกเปย์วีเวต้องกิขากินซุมตังอินบังเฮเลนังใส่ปักินจีเด่นเกจังซุมตังก็เก็บชุนก็ใส่เล่เกยตายสมลูกหลวงเกจังเก็นเบลดามินาเขาส่งของเกไปดามินกิเท่าเล่จีของต้องไงสุนากับเปียกเล่เกยาดิ่งเป็นเจียนนอนลูกตาตัวตักจังปอลพิมีเตขัดเกียงอาจารย์นิตากาบังเล่ซุมเต็งสมเต็งงางตัวปักพดเดียวจีกะจีเล่อามาจงกาลตายไม่จะไอ้บัวงำลูไอ้นุปนาเบียกินาตายดิ่งหินก็วินางมเตหินะเบียกินตายดิ่งหินะสิมันเก่งไอเสียกาพี่ลมขัดเต็งสมงาพระบาเกหินนะจังพอดูกินโนเปียกมาดำตะกะกิเปียกเฮียเทียจังอมนอนลมโมโนสวิงบุงวีเวลาวปีเปียเท้ายิงปีเปียอากิไปจังตวงเปขบิลเบลินปัสยันเกลนาอาจารย์เต็งซุมเต็งสมงาเลยตัวงาขลียนไกจังตัวโตอาจิงจังเต็งสมลีอินุนตากนาอสวตากดิ่งทุบีซุมเลไปดามินกิจงเทจิโตเต็งสมลีไอจงเนะบังจะจงไปดิ่งฮิตาตัวจังตัวสามินะกินวัดจะปีอินอาจารย์เป็นวันปวนเอาให้จะเดือดเต็งกวงวันอีดจอกเดือดจีจังไอฮิตันเปียกิตายดิ่งกินไงสุนเปียวมาเลยไอจังโมเห็นอาจีโปเดือดดิ่งเต็งตายก็ยินตาเต้นเบลปัสยานเฮบินาตัวมาลุงหิโมมาไม่ยินนับวันว่าทุกปีเดือดเต็งกวนสั้นก็ลิมุนกิเกนเทโลฮีจีไอเบลตายแล้วดิ่งเจียอุบนาตัวกิอมฮิโมกวนคนลงอุบนาตัวกิตัวเดียจีกิจยามเนยินไอยังกลายอินไลจีเตปอลอินกวนไลจีโมไลทุกปีอีโบยเลนมาตะตัวเตปงเต็งเป็นมุนขนาดตัวมาเบลเกนก็อิสิเสดาเนยโมตัวบางใบมันจะงาตายเขียดปีเทเหรียญดิ่งอาจีโปemergency ตายวัดนางมาเลตายตัวลาตายแค่เหรียญดิ่งจีนะตัวก้อยขบิลเบลตัวคิดจังจิงจังปวนหอยเดียวจะเดียวเต็งหวงใส่นะเกบังกลายบูเตบังเป้วมาบังมาพวกเขาลูลายเสียงเท่าเบกมามันขาตัวเล่นี่เต้นปวนสิงตอมโตตัวเต็งโตกูสมเลนี่นะผู้สวกเทยมอนี่ดังตรงจีเป็นนี่ขดากิตุงในกุกในสกิมอโตกิฮอลเป็นตัวหุ่นเชียงอินะเป็นลำปีหอยเต็งกิสุเสียเลยหอยเต็งกิสัตเสียกิสุเสมังไอเชียงกำลักละโมกอลเป้ากอมเลงโตลานวีเวียกิตายฮิตาตัวไอเชียงโมตสับเป็นตั้มดิ่งมาฮิจินนี่ขดากิตุงดิ่งกษักเปเปียเปมาโลนี่เลยจานขัดสินเซนกับไปตะกุจังตรงจีตุงเจ้าปันเลยตัวตรงนี้ตากละมาตุงปันภาษาเนปินาตัวนิตากจังกุงนิตากโมโตลับบิลเบลินะกาเกยตายสวกแต่กาเกยังข้าเวตินจินกาเกกิข้าสักินตัวลายปนาองตายจังกุงตายสวกินะนี่เลยจานขัดไปจานขัดจงลำปียสมเลยขัดจานสมเลยขัดของสีจังมายากาลกับเกยมินะกิไปสวกเทนอนกันเตจิน
gia na chi dong om lo mo to tunga zan khuwa tu hi pong ai ve en to ra na zan khuwa umin to bangena ki pain pasian he pina to jang kung chidama tung thei jang kung katun taku chiang bang bang hele gim luma mangin hotela iban teng to tung phot ni chi jang konga hotela tungin ka hotela kal khat omin tua panina insap ding zong hita insap ben jang kung khong insap pen khat khata piak ongom phalo lew lew khat pen teng nga teng guk teng li chi bang kim hin khaguk pe ding poisa kha agent man khat ai pe ding to chianga in tek te kyanga sabo khat ai pe ding chin khagia dai bang piak ding hin teng som nga teng som guk bang ki sam di tai pe ma piang ki bang bang le akha kha piak thei ding am tam mo chi na thu nge nin pasian he pina to hi USA lama ten ta ten ong mu bil bel zo lai tung pan mo khat ong mu ina to te to ka keu te eimi na hi na amao ai nei ten ong kong thei bil belin akha khan pelelun chi na to teng to khat teng li sapin to khat wal deu in sapina omin to sung panina in sap sung bel ki hak sa ve akisam latam van khat akisam khat be le bel le lo phamo van khat le ding le ina tam ma hi ven mo chi vi ve mo lak le lo la phamo mo le lo phamo ina tam pium ma hi ven chi na in kagal tai na wo bel thu pi ma khat bel lom nuina ait ma ngatam kabil sawu mai chianga tua bel mo ta tunga abunga ngkai khe man lian ina mo ta tunga ten man lian mo ngatam bung khat bel kai khe jo win jang kong dong tun pi tut pi ung mo adang te le bel khong jong lom nun guang ma mo to ten let khan lo di za piang vet lo ding chi koi sakin agatam bang chuak ta bil bel zo ina en tua banga tai chianga pen van pen kalai sai tua jong guang khaleng hoi diven chi ngom san kik lew lew we mo bol pi mi te khat bangin jang kung dong pe ki tai ding sa khangei puan gam la khonga pe u igya kha ka le chia puan hoi lo teng puwa hoi teng nu se kha chi na a hoi teng nu sian jang kung tungin in la ki chia thei non lo wai chianga noi ka puan hoi tam mai ben chin jang kung a hoi lo teng tom nil nel den ke en pasian he pi na to sangam te zong in ule nau te pasian na sem hi na pen nak pi takin man phama man ming thei tam ma man mi te i na dei sak na tam pi nga ung to khit tak chang atomina ta ten bang bang hile nalung sim nalin nau zong tam lua chi na tomina lom nu bang thau tang na set taka nak gin lua ka in buat ang kiat chang ngai luai chang alung am den ke khuwa jong za mel ke jong ka lung am chip do ka bil sung lum veo chi na pe ma bang bang le si khan ki lak lim di ni chi si khan ka kila wo le bil lam na hi lo zoin si khang lua na hi si nak khan lua a si khang lua chang man lang takina lam dan hi le mo specialist te to kilakun chi mo specialist te to kilakun chi to te tong kilak sakin asi khang na tam luma ma ina nisom khong bang zatui ne mo in to teng tong hoin to dak chiang ina ta ten bang bang le na sin lin na law na uzong akam deu ding in Malaysia khong khada gospel na pai ve wa chi na en ilung sima jong bang ma om lo mi to ki mu ding na ngon il ki un mel lo khada ki om me jang kong wak jong tha da in ipol pi mi te to bel idin muna ki bang teng bel ki ho lim thei mo nuam ki san to lo pen amin agal tai chia hu na ngen khong sa khale chi khong jong jong ilung sim khat ki phat sak naw ma hi zo tam thei lo mo en ilung sim pen bang ma om lo hun zat ding chi jong mi tha piak ding bek a ki ngak zo hin pol piak ki khom ni chi ni pi ni te bel ki khom zelin chi bang te nga min na to tak chiang ina Malaysia gospel pai khakat dek tak omung to tak chiang ta te man bang hile la su la chia thei lo ve USA vi sang siau kik ve wa nung kum nong pai khin sa neu te nang nga thei lel ni chi na ong vai hom sakuina USA visa siawin Malaysia pana visa lut dinga interview dinga kase wole
cái dòng út bắc khol lawin bang bang ile la sui Paul pi mi te en nu seleng chi khadi lung sima mina yang Paul pi mi te to kiom khom thei la hilo Paul pi mi te ka vek bua tai la su a pen in thum khong a tai zo lo chi mai ni chian Paul khat bang pen sum le pai ding om lo hita mi khat teng nga bang cha in kwan nga bang phaleng teng som ni le teng nga ding ba i lo mo toy chianga in kwan khat bang pen chi nang thei lo wai chianga cycle to atanu khat nunga khatomin a paula gal kap sunga o mai chianga vai hom thei non lo amau pen a ki khum chi phita to tak chianga bang bang lei bang to piang ma ke chia cycle lu mundanga phungji sanga ki puakin to pana cycle lu la ki kin in kwan mi nga cycle ni to avanu zat tom ding teng to tai tongji lamma ta yin asum ding ulam lo wai chianga tongji tun ma zat sau pana moto jangkung moto ngakin a cycle tengu zuak to moto sap ki lew aji po to bang da na tai jong tampiom en to bang ina Malaysia katun taku chiang ina visa lutin pasian kianga thungen USA pai ding na de na male visang pian la USA pai ding na de na am ke ya le la ong pekin chia visa nga nang chia haksa pian nak pi taka thungen non lowin to pa nang ma de bang hi hen chi to thungen ni na thu kanget na tung to nu na Malaysia pan visa kalut wale nung kuma visa kalut dan ma wa haksa bet lo ol taka nung kum visa USA na payuyam chi pai maung khabang za tam khanga tam chi asyang again o tu kum bang tan tam ding chi bang hi pai ding chi to teng dong jiao to le na lom nun bang hi ding chi ama thungen ding chi to thungen ding chi to ki tung hi lian okay chi a vi sang penung e hi jiao lel mo en to teng to visa to pan ol takang piak chang o pasien de na o mei galtai na pan to pan la su pan tongji pan jangkong pan Malaysia pan kolgam chia ki badin to pan Malaysia panina USA donga galung tai sak to pan min than na tang ta hen gal tai tek laga kapol pi teule mi ten ongeng ma vet bilbel mo gal tai lo hi pe ma leong USA pai ding pe ma zonga ki gel vet lo ding pen nung kum pai khin disen ba khani som le khat nia chia kai ve wo USA pan mo toy chianga pai ki gel lo pen to pan ko wading na khem pe hoi pen penina onggel sakina USA October kha ni som ni na Dallas Fort Worth mo ta tem na tungina ta ten bang hele si na ding pan to pan suwa tang nang pia lungdam ko lo thei lo ding chi na bong khat gowina lungdam ko nang nei sakua tua khit chiang ina nung ni pi na sia pau khai te kianga Louisville gospel va pai ko kianga MC Sunday hunong zangin china tong samin tua pain tua lai panina nunga Tuesday ni mo October som ni le kwanin hi Nashville tung ung ilai siang do simna umma bangina pasianina han khuk tung ding kim lai ong suak ta sakin it na le he pi na tamping pia hi hallelujah pasian nong it ma hi manin mi gal tai sing nuai gam muala gilkial dang tak thuakin umma tale ko Malaysia khonga watai mo ikol gamadi nga thupi pen jang kung khonga watai tua khit chiang tun mi tampi mi khempeute una America leitanga topan ong tungsak to pan min thana tang ta hen muwan lai bangin katha ha theina dingin thupa nam ki mong pia hi achi bangina pasianin sina parong suak ta sak bek lowin i na he pi na tampiung pia in thupa zong ilung neu lo na ding ilung simlin na adam na dingin pasianin mi te i na de sak na nga sak lamjong akilamen het lo sia pau khai te kiang khong banga zong sia pau khai ten kwan bangina si na ding pana suwa tang na nga u lungdam ko na an kuang lui nang nei sak nung chi lamet lo pi na mi te i na de sak na tam ping pi ai na thu phanam kim to ong tuam i to pa hi hallelujah
tutung hibang haksan na katua de kapo khang ma mai na pasian na sem kahi ma hampa ki sangiating amen pasian na sem keileng hiza jong i na happy na kanga zo tam chi jong keila ke bang kilamen keng mo pasian min hang bek bekina mi te i na de sang na nga ing nakpi ta kena lungdamung chi tua pulak nuaming to tak chiang ina atop na dingina twil king na alian som ni le thumaneu nga na a pasian ni nei te hongi ta hi manin pasian ni no te hongi ta hi manin no te maya sam sian na khem peu thu pa inong hei sak zo hi chi hallelujah toy manin pasian ni nei te hongi ma hi manin itua khak san na sam sian na doi mang pan sam sian na tuam to thang sia ma tale tua sung panina ong suak ta sak bekilowin itua khak san na sam sian na te e ya dingin thu pa inong hei sak den to pa hi to pa min than na pa toy na tang ta hen to pa khut ben na pia pa toy zia dini tua ma bangin ko in kwan ma bangina haksan na gen na lamet lo pi mang na ngona jong imat khak lo thule la te itua chiang haksan na itua chiang hi haksan na samsian na pen pasian ungit na hangin pasian ina thupai nong hei sak den hi chi tha jong ki pe kom nuam hang la suwa gal kap ting atom na te gal kap ten lel mo kai chianga gal kap ting kimanta in thong kong hong thong ke ting khem peu kha thonga gal kap ting khum in gal kap tu li bang chi mo kai ve ki man mo gal kap tu li bang thonga ki koi tai mu pa ki pan mo ulian te ki pan ko in tun jong pen a chia pol khat om ayanga gal kap ten van leng to bom nisim phiala khe zia de nai chianga ki sia chit ta ka ki sia in ku ma om ngam lo in atia sa te jong tai khe ki to te ina hoi pian pol khat bang jong awa ku kan lam ten teng chi lew mo ama na dinga tengu la chi na toy changa in nga kom lo phamo chi thu ngom lew toy changa in nga ding ngom lo wai chianga nirangina in sap de pen in sap ten in nga in tek te sum pia tun pen in nga ding pen sum to chial kul hi lew ta pol khat bangin an wa khi chi lai mo an tang sa thau le saku chi lew kile bul lianin ko bang ka in ngak ding usum to mi chial nia ta mi chial tun khani na ding hita khani bang sum ki pekin ta mo in ngak te khasum khani bang ki petain amawin sianggen le amawin nuam lo in hoi kholo jong la huai ma main tua tenga om lo in e in a hoi zo mo anwai nung pen adit ma na amaw omin ina van teng zangin tua pen en sumakile piak ding hit lew ta khani bang ki pekin ta mo en pian kilam dang nun kilam dang achi dan mo ina hi bang haksat na tampi thuang ma taleung to panong kem mi mal khat kim nong thunge sak nau nong dei sak nau to pan ong dong ina ama i na le ama he pi na thu pha tampi ong pia to pan min than na tang ta hen hi bang hun sungina adia kina hun hi banga hiya siapa chest pasta tunga bang hile kopi tuipi mel thei ule naw jong tampiom nai te te sipan na nei nuaming kachi chiangina ong nial het lowina hun ungwal khamma ma chipak ni mo mang pawina ungwal khamma maina unong piak manin nakpi takina lungdam ma ung thanga ma ung angtang ma ung ite sipan na to pa min than na hita hen pasian de na male inesvila som ni leguk tu kha som ni leguk ni chiang tam lai ding chi gel na neyung to khit chiang ina serel lama mo ta te kiang ma lama jin ki ding chi lung ngai sut na om kamaban kamaswan ding ujong thunget na ong phokun chi ong pulak nuam ngei to pan mi mal ki mathakena thu phang peta hen lungdam
pasian hoi na tampi tak izang manina nak pitak lungdam hang ina siat na atom na dinmun atung dan khadin ke bang again chang kadip bang ong koliang emo ai zong ina dena again ma bangin pasianin tate thupa ong piak sakina ina Josephina apate kianga nun tang na ahing sak dingin no maya topan ke ong pai sakhi achi ma bangina atate hilai muna topan ong puak sakina amai na to khongjong pasianin mukholai tammo kachilianga to hena pasian na sem kelang ahi chiang dong thuki khwal na le thumu na nangon jong akinei lo theima ina Eliza gilkialina gamlaka omlai takina pasianin mok na saklowina waak to awak pasianin amite tampitak ong puakina hilai muna jong ong hon kheding lungdam ong ko sak ding chibang topan ong sol zelina to pasian hoi na no te tung to ni na tampi mu hiang chi to khat pasian hoi na le thapiang na khat tom no khat ong nei kik suaking ina ihun te abana pai sakni na tuni pen den again ma bangina sia tuan pute lungdam ko ni hi na amau in kuan na tuni pasian tunga lungdam ko na den chang zo amau suak tatakina akiching takina onggen in chin bang lungdam ko na chi lungdam na sunga tampitak omahi manina ithei keya toite hilama ahi theilamo hilam jodeu in kuan te alem thei dan danina ong tu kom le chinie hilam khat on nin mo izat ngei na ma bang ngena to khat apai to kom hini na to ko mina ya nu Grace nuam pasian min phat ding ina ama Jesu min to samhini khutben na to muak ja ne le Amasana unyang nu to lang sa kom nung to ni kung lasak di ngoi hile Abraham pasian ci lahina tuni lungdam ko na ong nei te song ka lungdam pi na la hu hi ci ong gen no ming Nét điên bằng mai này lâu lại hun in zo isiang hong ki lang hun sim pasia i thei phak lâu na hui pen te hong guanin Emmanuel pasian ei dinga hoi nge Sagop tu papia i pasia i dei ngai sut de kem pe hong guanin Hallelujah o mi ham pa pe ni hi Haksana i tua hun chiang hong pan pi Inga ding kilom lo le song hong pia se a happy na in lam hong pi in Abraham pa sia lo e dina hoi nge
pasian ide ngai su te kem pe hong guanin hallelujah oh mi ham pa beli nó xem mà mấy tàu pan thu pan piak sắc ta hen đến na lùng đâm cụ na izak te ai zong ena lùng đâm cụ na nei lai ding te to zong ki tuak to to mai thu pen ong ki hwal to to hi ena la achit tel khial ngei lo grace nuam hi chi to kha jong gen nuam ngei hoi ma mai tu ni ena amun le ahun zuya la sak thei zong kilom ma hi chi ma nuam sa sem hang ele tuai le tu ni eite laka pasien kamal to thapiang nai zong han thot nai zong ina ong nei ding doctor khu phi na ama akigin na khem pe to pan thupa ong piak sak hen la ama le azang ding khat siang tho khut ben na to muakin ama samhini le pasien za takna ta bek na ding to ding na jesu min tong zon ing tuni November kha ni pimasani hi ina pasien abiak buk siang no sunga ongkai khomina lungdam na te pulakina phatna te biak pena te ong pe khom sak asang pena omina aniam pen muna eite tongom khomi pasianina pa toy na khemo tangkik ta hen lai siang tho kong sim di a hun pen izat tan man phama ma dinga hi manina to ki tak chiang ina lungnam ko na ane ding in kwan te hun pi zong omlai a hi manina
ลุงซิมนวักตักินะทวงเกนซอมนิงินตัวนี้บางเกนซอมก็ย้ำจีเละเปเซียนเฮปีนาจีตัวเป็นกเกนซอมกเกนตันตัวเกนซอมอิงอินะทุลุเลียนมาขัดอาศัยมาทุลุขัดฮีไอ้มันนี่นะลายเสียงโถจงบุขัดปนงซิมนิงินขัดเว่ยบุนีบุทุมซิมเลหังตัวเตะเบกรองอีกนะเต็งไหนหลังจึงโตป่าไปนะตัวฮีนะอีหุ่นเสียดิ้งนะบุขัดปนงซิมนิงินนะอินเตกองค์สิกอมเนี่ยลงน้ำโกดิ่งเตทุบุลพูนันเวียมกจิตักเชียงอินะบุลพูจอกเดอมเกยอัดอวามขัดฮีจีไอมันนินตัวนี้นะเอฟเอสไลน์สนุกอเลียนนี่นะสุงแคมเปกบังซิมน้อมเพียลิงินไอห่างอเลียนนี่เนวขัดนี่ทุมสักเกียรกว่าซ้อมต่างกุกซิมดิ่งเฮียไปเสียนทุงไงนี่เอฟเอสเลียนนี่เนวขัดไปนองซิมนิงอาเบยสาหุนะนัทุมันลูนาอุเลนโมนาวหางินขาทูโตกิไซอินอาศีนหิวฮีเนวนี่นะตัวหุ่นลาอินเลยตุงกิโลกำตันนาเตนจุยวาปัศยันทูอมโลมีเตสุงะตุไลตักินนาเซมหุยลักเอาทูเตหุยลักเอาเตทูนามังอุฮีอันเนวทุมนาอาตักตักินเอเตเคมเปอุซงอามาเตมาบังอามาเตมาอิบังเงียอีเปียนปีลุงซิมซุอินนุงตาอินอีปุ่มปีเลอีลุงซิมเดนาบังอินอีกัมตาฮีตัวมันอินเอเตเคมเปอุซงปัสยันเฮนาหางอินกิมอัทวักดิงเตฮีอันเอวสกินาคริสเยซูตุงตัวนี่นะองละอามาเฮปีนาอีเวกินเฮปีนาชินเล่อามาเฮปีนาเล่อหงอินนาบังจัตักินเลียนินลำดังไอยามจีนอหงตุงดิงหุนะอหงละตอนตุงเทนาดิงฮิบังอินอหงทวคอมสักฮีโนเตอุมนาหางอินปัสยันหงเฮปีนาโตหดเขียนนาอ่างะนหิวฮีโนเตทะโลนาหางอินอ่างะฮิโลวินปัสยันหงเปียกของฮีเนวกว่าโนเตหันจำนาโตอ่างะฮิโลนหิมานุนนักเสนาดิงูอทูอมโลฮีเอเตหงบอลปาเป็นปัสยันฮีอาคริสเยซูโตอิกิปอลเชียงอินอินุนต่างนากัมตัดหอยอันในดิ่งอินอหงบอลฮีเป็นเอเตอมเซียดิ่งอินอันนั้นไงสุดขอสาฮีอาหุมบสาอิสิมขียดอากัมมัลโตปันอิตันจัดอาดิ่งเละอิสิมขียดอีกอย่างดิ่งอาจามีแคมบุเตตุงะโตไปเปอร์เซ็นต์ทุพังเปียกสักตาเฮนอนุวามินตัวนี้ลุงดำฮีปัสยันเฮปีนาจีกะเกนกะเกนดิงกะเกนเทบังบังปัสยันเฮปีนาอีอากะฮิมุนสนากุบเขียนนาทูฮีตัวนี้อากุบเขียนนาทูตันเสียงกระทุกลุ่นมันเกดีอายังเฮปีนาจีตัวกัมมัลบุลพุยนาเอฟเอสาขวามีเตปอลปีมีเตตุงะอากิจังฮีกัมมัลเล่อาโตมนาละมาโรมาเลียนซอมเลนีอันเอวขัดนี่นาโตขบดิ้งกะลุงซิมซุงะกงกินดานฮีไอเล่เฮปีนาอิจิตักเชียงนะกุบเขียนนาฮิโลฮีเฮปีนาจีเป็นเทเสียมนาจงฮิโลฮีไอฮิโลทงเกนพนหนึ่งมั่วเฮปีนาจีเป็นโมไม่สักนาจงฮินายฮิโลฮีตัวตรงเกนพักเก็บพนหนึ่งก็ได้นาบุลปีจงอมไอมันนี่นะเฮปีนาจีเป็นเทเสียมนาฮิโลทุ่มตั้มปีตะกินปัสเซนเฮปีนาเป็นปัสเซนองเทเสียมนาด้านนี้นะอาเกนขาจงคิตามินะตัวด้านนี้นะทุ่มมีแต่อาลาจงคิตามิ
ปัสยันเฮปีน่าเป็นปัสยันองเทเสียมนายโลอิจิเป็นก็เกณฑ์พาไปปัสยันเฮปีน่าต้องโหใหม่สักนายนายโลองเฮปีโลมาอามาอิมันนะอามาเฮปีน่าสุงอามาเฮปีดานอิจุยาเลอิมอนะองใหม่สักจีเบกีนะเฮปีน่าเป็นโหใหม่สักนายโลฮีตัวเจ้าเฮปีน่าเป็นกุบเขียนน่าส่งฮิโลฮีหดเขียนน่าส่งฮินายโลฮีเฮปีหวยสมาไม่นะฮิเดนิตุนดักเชียงขัดเวตุลายเบลส่งอมงุนเกยอุอินะปามาฮิเดนิตุนนาเดียมีพอยต์ตอบหน้าบังอ่ะสังกัมเตโฮมเลสเตปอขัดนัดตุเทเซลุฮีกิขบอีไปเชียงเฮปีมาเฮียงอัครดิตหอยเรานะชีดำมาวินะนะเสียมโจมาดิ่งกิมไลมังเป้ามังหามเป็นไอ้สังเสียมจบเปกุฮีเครดิตในเราหน้าเสียมเทเราสุมวันงวยในเทน้ำหินอ่อนเราไว้มันนี่นะกัวซูเลลตูนี่ซาเลลตูวูเกเลลตูเฮปีมาเฮียงอีไปกอมินอายังอีเฮปีหังสุมอีเปียกโจเราหุ่นตั้มปีตะกอมีเป็นเกี่ยบังเกี่ยกูได้เงี้ยส่งเป็นโจเราหิงข้าพเจ้าก็เกี่ยโดนเทตุยออกมาเลยเนกเทกับพวกเลยกับเปียคุณอมีซุมเป็นกับเปียกตำไว้ล้เลียงเราฮีเฮปีไว้เป็นสมาไม่ก็เกณฑ์นมนาบังเฮปีนายจีเป็นเทเสียมนาต้องหินายเราอินโมไม่สักตัวนาต้องเราอินะหดเขียนนาต้องหินายเราตัวเลยเฮปีนาบังยามจีเป็นเสียส่วนอินทร์บาบูสตาดีองเฮลินะเสียโคปินทัวเกนเจียงอินะกรีกเฮลเซลจีน่ะตุนีองเฮลเกเลงเสียส่วนทุกเกนฟาร์มคิมเรายังไงเชียงม่อขันเฮลเทกรีกจีเดนจงอาจากนพิเคเฮลเดนจงหอยฮิเคไอเป่าน้ำดังเตะเป่าขัดจงเกลละว่าทุกเกนเทเป็นปีจึงไหวเป็นฮีตักตักินอะไรเสียงทุบุลปีทุกเกนเขียนหน้าดินะออริจินัลคำหิมเมียว่าหิมันนี่นะข้าได้ไปเฮลเซลเฮียงไอ้ป่าวว่าอมเราเมียวออริจินัลละฮิโลมาเสียดักเจียงเฮปีน่าจะเป็นแคริสจีน่าจังวินะตัวเป็นมังเป้าวินะอามาองเซียนเปียมาซาวินมิโซเตเบลหัมพากสักมาเป้าทุปีลาตินเป้ากรีกเป้าเฮเบียลายทุปีเดียงเป็นอามาลายอามาในโซเวเอมีเป็นเทโอโลเจียนด็อกเตอร์พีเอชดีไอส่งในนิวเทสเมนต์โอลด์เทสเมนต์ตั้มพิทักษ์ยมหางินะเอลายะซิมเทดินะลายอุปาลายบุหอยตั้มพิทักษ์กินเอโซเฮตเลยนะว่าเป็นสังกัดเทธเนมนาฮีนามีพิเตอีอากามเสนาขัดยังไงสุนิง He carries a kichiเป็นมังเตนะบังชิฮิมชิเล the unmerited favor of Godงาดีงากิโลเมตรโลอิสานดีงากิโลเมตรโลปัสยานินอามาหอยสักดานาเปียกดีงาอามาเข็นสัตน้ำเปียกดีงเสียฮีa favor อามาปะตักเตตุงะตัวงาดีงากิโลเมตรโลหิมาตัวเสลอามาปะตักเตตุงะเปียกเทน้ำจีเฮียเขียนนะก็เป็นเฮปีนาฮีคาริสมาจิตักเชียงนะกุบเขียนนะอ่างะขิงสามีเตตุงะปัสยันอามาหอยสักบางเสียมนาตัวมอภิยักเตเป็นคาริสมากิจิมอนไอ้เล่องเกนเต้าคอมนี่นะนุฟัมบาคาเป็นอดีตเดียกินะตุกาซุงฮอลโลวีนขาหินะไนกิไลขาหินะไทยเจียงยูเอสกัมบุบกิเตลขาหิเกี่ยบังฮี daytimeตัวอินนายกิไลไว้เป็น research ตอมกบเลกเกนดานิเตลโซโลเวอามาอุจงอามุดานุตัมปีตักดิเบตโอมินะปอขัดเตนะฮีไม่ท่าหางสุมาพัดตัวนาดีงหันเจมีจี research มากายพีเตคงเรสต์นองอบอตักเชียงไม่อีโอปอาคิปันินะตัวอินายเป็นนายขัดองสดสุกตะกุเชียงนะไม่ท่าอาซาลีบังคิปยายอชีบังจงอมินตัวเป็นกเกนเทดิฮักสายน์อนองกายมาขัดยังไงสุนิงเกย์บอลเทไอปาวันคอมมิตี้ไอปาวันเทเลเบล
nai kilak sukila ito kila ho inte kachi hi na tu khale zaget kim pana ong introduce u hi in nuwamba khani pimasania phalbi chi thelian dia achep te new tu ni hi na mat khani pini na tak chianga ong sot to lew ding ale to bel gen swami kin to zagen nin inga dinga kilom het lo isan dinga kilom het lo khat pen pasian mai phai pasian hi nga le ho inte hi dia ding hi achi nam ong ngai sut sak ong het sat sak pen he pina hi na pasian he pina pen nam thumina atomin gen nuami khana tang pi tang ta tunga pasian he pina akibanga ong piak khadomi to pen piang thak te tung bek chi zong hello Christian te tung bek chi zong hello nun tak na anei mi khem peu tunga akibang common grace ai kile general grace achi to pen pasien he pina tang pi tunga bang hiam chile mi pha te tunga hi zong in mi sia te tunga hi zong in akibang pasien he pina ong piak pen ni tang khak sung ang nuk ta khom sak to khi tak chiang ina hui akibang ong dik sak akibang kho hunong zang khom sak duain kwa ma deidan nei lo hi leitung mi khem pe bek zong lo hi lo vina nun ta na nei pasiam bo sa na khem pe te tunga ama I common grace general grace akichi khat om hi to pen kwa ma kisel la ding zong om lo wen kwa ma ai tuam la gom ding zong om lo wina to chiang gen ni efficacy grace akichi khat om lew hi pasien happy na ma hi pasien na mi khem ok tang pin ong happy ve sung panina a happy phat diak deu por khat omi to de ben ko te yam chile ama I ta te pasien mi te pasien mi siang tho te ai kile ama mi tinga asap nam te tang pisanga akichian zodewa tuam zodewa ong it ong ai tuam it phat diak akil ong happy phat diak tua te kwa te yam ama mi te hi gen te na ilai siang do sim na akhop na lama zang vet din ma ta pasian ina gim na lian pi som to awang le na isi pa ala hun lai takina gam khat sunga thu pianga I hangin Israel mi te ading ina atuam ngiat in na sem hi khoi sing na na tun saklai takin gam khat sunga tun sakai ha tua gam khat sunga om ve Israel mi te ina khoi sing na atun saklai takina ama mi te rin khowa tang sakhi na mei matum na nai zong in tachil tha nai zong in tui sisan luang sakina na tuam is mi te na atun saklai ta khun mai na ahun kibang ve om na aten na kibang ve hinapin ama mi te arin tuagim na tung saklo hi ami te atuam ngia da kem pasian hi to pa min thana tang ta he o to pasian mai pa mu din nak lungkul hoi sami echi mo lai takina denai sia kapin dong gen ma te haksan na lungkham na mangba na tambi da te chipan na sangka te sangkai chi mo mama lai takina thuonget sakne ngai na chi mo na oma longeno prayer request ong pio achiding izak ni kingak la ma hi tua thuking ngen hi ke bang kum som sung tua da na thunget sangne ong chi tam lo hi enget sak de om zo wi ang boy kalak ding chang sia suan ng hopi na isinya pa sa paina o sia khum nang tuin mts ngading na dak chang achi ta ke jong hi jang hu ngai chin ong hu za to suit khat kalaya kapian zo suit kasil masak pen sia sonong piakina mts boy kanga na le na sil khain kalungdam na tun ka khat ve ke nai mai lai ding i to pan meroi sem na le thu pa tam bim pia sa ke no ichi mo lai dakina nahak san na om hiam thungen na kitang sam hiam
ปันปีดิ่งนักตังสามีองจีอมเล่องหูโจเกยจงอินะอีขามวงมาไม่นะอีลายสิมถาของลอพินะอินะเสพถาของลุนลอพินะเฮปีหวยมาหินะปีหังอินองเฮปีดิ่งอมเกยลายเล่บังจีดิ่งยามลุงขมวยไอ้ตรงนังเล่เกยนะบังหุนนะองเฮปีตอนตุงองเฮปีหนวมปัสยันอินเอมันินตัวปัสยันตัวมินทนักเห็นหมดตั้งตาเห็นคนเบี้ยงอินขับไปปาต่อยคอมดิ่งยังefficacy grace กิจเป็นลำดังเปล่าไหมปัสยันมีเวปัสยันมีเสียงโทเวปัสยันอาเฮปีเดียวอมีบางครั้งยังเจอข้าขัดเตะเฮปีเดียวกิสัมอีเจียงทุกเงี้ยเดียวหอยมาเงี้ยเงี้ยเราดิปอลขัดองเงี้ยหนึ่งตัวเปล่าทวกโซนาก็คิดต่างสำรวจทวกโซนองในสกินจีของทุกเงี้ยนี่เดียวหอยมามันเป็นเงี้ยหวยเห็นเราเฮบางครั้งยังจีเลยตัวทุกเงี้ยหล่อจึงเลยจึงนัดทวกดิอมเด่นดิจีไหนไม่บางทุกเงี้ยกินเงินไงเล่าๆหอยมาเยี่ยมสิเลยตัวเปล่าองลุงดำสักเดนินนิสิมินังลุงกระโถจังลุงดำสักินกระลุบจังลุงดำสักินกันเนี่ยอะไรตั้งลุงดำสักลุงดำตอนตุงเทนาขางเพียนจีเป็นกินเงินไงเล่าๆนะอากิสตังซ้ำเป็นตัวฮิโซฮีฮาเลลูยาตัวนี้แหละลุงดำมีโกเทนาเป็นอินเด็กเตเสียตัวบุตรลุงดำโกเทนาเป็นนี่นะเสียไปองค์เดชมันลงดำโกนาเป็นปัสยานินเซนวามตอนตรงนี้เดียวไม่เห็นเตยทุ่มมีเตยอิสวยเป็นบางเงินนาฮีปัสยานองละเม็ดเป็นบางยามสิเลลงดำนาฮีโซฮีฮาเลลูยาบางยามสิเลอินุนตานาเข้มเปวอามันองมูอินองเฮปีอินตัวเฮปีนาบางยามเขียนนวมลาอิงอาปันนักเรียนมาบางนะเฮปีนาจีเป็นเทเสียมนายเราฮีโอ้ตุนี้กิขอมข้าเราดิ้งชงเอ็ดไปเราดิ้งตุนี้เป็นลามเกี่ยพนึงเอจีของข้าเวกิไงสุนเทมีอารามตั้มแล้วแหละลอมเตียงลามพ้นเละมีอะตอมในลำเป็นอารามตัวไม่เชียงลอมเทตอบเชียงเกยลูดเพยดิ้งจีของกิไงสุนเทฮีไปเสียงเจ้าต้องเป็นเทเสียมนายเราฮีเสียหลังตัวกิตัวเนี่ยมันตัวนี้องไม่เสร็จดานองเฮลเกนอามาขโมยเสียนายเกนะเกี่ยหมายกับเสียงเกนงำนึงไงนะนุ่งกุมละมาอุปาเตลเสียงนี้อุปาเตลเสียงนี้นะตัวเล็กเกี่ยหมายงับกับเสียงบัวเสียหลังสันนิทุงเอ็ดนาของไออุปาเตลเสียงปอลไปเจริญจงหอยละโลโมเลกัดสิเลอันงคุมเป็นไปลูเวทไกฉลอมเต้นอุปาเตลจึงมันไปองสักเลตัวคุมกันไปไหนเกเวดดีจะเสียไปมั้งจิตักซีมาไม่พอปัสยานะเป็นอลัมดันดาเทเสียมนาฮิโลอินะลุงดำนาอินไอเทนาดิงปัสยานเสียเลตรงอิเตลเทนาดิงปัสยานเป็นเกมาปัสยานฮีเกยองกุมปาฮีเกยองวันเคปาฮีองมาปีฮีทุบางไปจีอิเตลเทนาดิงินอามาเสียเลยตรงอิเตลเทนาดินอาเฮปีนาขัดขิดขัดองละกาโรมาเลียนโซเมเนียเนวคณะปัสยานินตั้มเวปีตักองเฮปีอาหิมันินอาหิงตังเบียกเปียกนาอามาตุงไอเปียกดิงกิโลมฮีจีไอเวปัสยานินบังซาเวนองเฮปีองเทเสียมฮิโลปัสยานินนันุนตานาคันุนตานาสุงะบังซาเวนองเฮปีซิมเลหังอิซิมดิงตัมปิตักโอเวนกอมโมฮีอิลาอิเซนุซิมนาบังชียมชีเลเอเวซาเลียนเนี่ยเนวขันนานิดังอินะเอเตเป็นอากิโลเตฮีตูไลตะกาหุยลักอาวุกขากิโลเตอุกนานวายาอมินะทุมานลวกัมตาปัสยันอุกนาสุงาอนุงตะเตโตกิปอลขะโลอิฮิยาไอซงอินเจซูขจิหางอินะ
ama si ki boy thoki kham na hangin tua gol zona hangin a happy na ongla achi pen bang hiam chile me hing te tunga general grace omin efficacy grace omahi general grace tang pi tang ta te tunga akibang huyong dik sakina akibang niyong tang sakina akibang kholong sa sakim lai akibang ong bol lo khadoma jesu siman to pen mangyam chile gup khian na thua eisen del teina jesu iu phangin ium na phang kyum theilowa ama happy na isan no phangin alampi omlowai manin ama van tung nam na te ka kha swa keding chilowina kiniam khiat ina mi heng bangong pan sila limong lain tua pol ni te zeus legend te kideidan na te nang le kena jesu isan no phang isan thelo ding tua ki kha kong pi pe ong hon sakin ai ke tua kidana pon pi pe ong phel khap sakin a happy na ong laka a happy na to kong hon saki happy na chi pen ama I thei na ding ama gup kena isan the na dinga alam pi hon sak pen a happy na hi aya khat ve tu a happy na pen gup kena ki sakhai na thei siam na ki sakhai manin a gup kena tak ki or mo lowin a happy na le a thu pha le to zombie christian te tampai tak chiang in igam sunga thuman thu tak ki sel chi pi ole akhum na jong chilang jong ahoi ding ngai suning efesa khuwa por pi mi te pen atak takina korin parina sol tak polu le amanu nga suit ne tom te efesa khong tun tak chiang ina zeus tebul puna thu onge ni kha thum sung na set takina zeus te ki khop ni sabat ni na thu gen angom tak chiang ina pol khaten sang theina tuipum pa zo ang nong ji ten sang theina asan te tak chiang in chini atom gen ningina amau te je suminda tuipum khasenonga ina to mi te giat pha chi po pe mi giat tong ding hi khathum sung dei takina gup khian na thu again ale tua zeus ten sang thei non lo ai manin efesa khwa zeus judaism synagogue ki khop na ten asan thei non lo tak chiang so tak poluina in khat porpi upate in khat burpuna thuongena kum ni le alang sung sabat ni bekhinon lovina sun to zan to nisimina pasien thung tang ko to pamin thana tang ta hen mi san the non lo pen nisima thu again di akihonna nahi kagen obzok bang efesa khwa porpi mi teina hilung dam na thubo chi asan khitaku chiang ina so tak polen chonga khial lai ta in rom khwa panina eri som guk som mole khat kim ponna prison epistles kichina thong sung pana lai kha efesa lai kha philippi lai kha colossae lai kha le philemon lai kha li ongel khia ina efesa khwa a popi mi te lai kha apopa pen tai khikas china efesalian go kanel som ni lekhat kolesela siang tholian li sagi kwana te ki moi tua gop khian na asang thailo ding gentle te nang le kete efesa ko po pi mi te pe no ben pasien to akilang te na hiwa pasien happy na asang thailo ding kim lai ama happy na hangin ama sina kiwina talking na hangin tua happy na asang thading na imanun na santa kita ku tiang na no italo to mi loin tua jesu happy na no ta ku tiang na amai hot khian na nga wa to pe no I sem na thaman no I sem na thaman hiloin ama happy na hangin gop khian na nga zoi chi to pa min thana tang ta hen lai siang do sunga khat be konggen khisa bam yam chile amal malalai sino tang to kisim the pasian in mi atha pen teng som ni le teng nga vali no a hona tuichin mi atha za tu te asayan pa lo kisim the lo wai changa a kisim the sajian akila thei pen teng som ni le teng nga pai kagen nga ya kagen king no bang hiam chile pasian alung kim lo tak cham mi atur tu la that hi
ทุกเห็นไปเจียงอ่ะอังตุนินดอนนักบอลเป็นบางหางอินเฮซ่าตะกัดทุมันทุตักทุมันดอกกิดิมทุกเห็นปัสยานี่นะนังเล่เกี่ยงเฮปียบางหางตุนินนังเล่เกี่ยงทัดนายเราเยี่ยมลำนังกษัยปัสยานินบางจีอินอามิเตทัดเทียมกระทุกคนนักเฮลนัวมีอิสราเอลมีเตนะอนุงตาปัสยานอีอามา divinity ปัสยานอหินาตักตักตัวปัสยานขัดเด็กปันไปเขียนปัสยานมินนะสังขายจัดเกยดิ้งวิจิอาสังขายจัดตัวเจียงนะเฮปัสยานนับปัสยานุขัดเด็กเฮียอามาไม่เบกันนักคุณดิ้งวิจีน่ะทุกคำสมสุงปันทุกคำอามาสาธุมเด้งตัวกิบดากุเจนะอาตูลินทัดีสลับไปสักทีอายังอดังสักทีเตะโมนาอันนี้ตะกุเจนะอามิมาลินทัดีสับัดอตังโลสับัดนี้สิงห์ตมขาตัวป้าตัวป้าตุงะดงอินะสวงตัวเด้งลุมีปีแค่หมดท่าอมลอยมีสิมีตาตัวอโมอมาเลตัวป้ากิมานินะกิทัดินะท่ากิสับกิทัดินะมีมาลกิทัดิอายังทุกคำสมสงปันขัดนี่ทุ่มโตอากิเปิลต้องจะไปเส้นเหตุมาไม่นะอารมณ์โลวินทัดีไอ้ส่งอินรอมลายเสียงหนูอเลียนนี่อเลียนทุ่มหอยตะกิซิมตักเจียงนะปัสยันมายาอดีตตัดจงกว่ามาอมโลวินะมีหอยขัดจงอมโลวินะขัดนงอนอมโลหิจีอับราฮัมโนอาอาดัมปันตัวลายดิกยาปัสยันไม้พามูฮีกิจิฮีอนุนตักอตอบดงหอยตะกับปัสยันไม้พามูตัวขัดเบกอมโลฮีเดวิดปัสยันลมปัจจินังฮีอายังอินะปัสยันเฮสักเป็นเดวิดฮีอามามีเตนะเฮสักตักจังบางทีอาตูตุลาท่านำเตฮิโลทุกคำสักนาปัน sorry ทุมนาปันสมนากิกาเตะโมนาในวันเล่ปัสยานี่นะอากิเคลคิงนาดีนะอาลัมปีเชียดเปียฮีเดวิดอโมนาปันอากิโพคิกเทนาดีนะตัวปันอาลัมปีฮอนสักฮีตัวเป็นปัสยาเฮปีนาฮีข้าเวนอาเฮปีนาเป็นอาทุกเห็นนะปัสยาสานาจิโมกียฮิโลฮีปัสยันเสียเลตรงจิเป็นสีดานทั่วดานปัสยันตัวทุพีสโลฮีอามาละมาอิลุงซิมแคมป์อีเปียมจิอามันตัวทุพีสซอยก็ปัสยันมีเดโมนายบอลขากาเลอามาเดนาตกิตัวกโลนายบอลขากาเลอาลัมปีอิมายาเช็ดองเปียอินะเยลโลการ์ดองเปียอินะทิเก็ตขาดองเปียอินะอาตัวเดียวเสียมเกลเลอาทิเก็ตข่าวสองไปขี้กินะอาพอยตั้มโซตัวไอ้พิลเกลเลปัสยานีปีนักอับองโตตัวอามาเฮปีนาองโมไม่สักนาเดียงเฮปีนาลัมปีอิเตลเทตวนเกลอตอมนาอินุนตักนานองลาปัสยานีเจนไอเวบางอย่างจิเลนังเลเกตุงะทัวได้เป็นซาตานให้เราจอยนะปัสยันฮิโซฮิจิกะเกนัวมีปัสยันเฮปีนะจิเป็นตุนิกเทเสียมนายละว่าโมไม่สักนาต้องฮิปานาแล้วนะโมนาองไม่สักนาเดียอาเชียดเปียนะเป็นปัสยันเฮปีนะฮีตัวปามินชนะทั้งตายตัวดันทุกเย็นนะจังเอวียกิจังเอเฮ็ดเราดินละเมนึงปัสยันทุกตะกิดองฮิลขารีไล่ฉันรู้ตรงต้นนี่นะปัสยันนั่งแล้วแกองอิดมาองไลนั่นมาไม่นะตั้มเวปีองเฮปีนะตั้มเวปีอามาเฮปีนะกิตังสัมนาอียอามามิสยังโจเดโซโลนองลาดิงไอมารินอาเฮปีนะตัวลัมปีเชียดเปียติเกตองเปียกเตองสัมนาเตออลโมอามาอีพาจงนิตัวปันนั่งแล้วแกองเดฮีฮาเลลูยาเลยตุงกาลปีเลยตุงมีเตกิธานาดิ่งนะกาลเลียนพีกิบอลฮีไดบิดิสดำนาดิ่งนะไซน์ติสต์คอมมิตี้ตั้มเวตุโลฮีอายังกาลเลียนพีบังจิบังบอลเทดิ่งจีไซน์ติสต์ตัวละมาตุโซไว้มันนะจะตุยหอย
ตำกิเบะลับลวินกาเลียนปีกาท้าวิท้าทั้งเลียนปีกิเบะลับปีอายังปัสยันนังเล็กยังแฮปปี้นะอิสีนาดิ่งพันกวมถูกส่งพันองหอนเขียอินอามาตุงลุงดำไหนกูเทนาดิ่งนะอาแฮปปี้นะนี่องตังสักไรอีปัสยันนี่นะนังเล็กอัตบดงนี่นะอีปุ่มปีลุงสิมขาดองเสียงสูงเสียงถูกสักดิ่งนะอามาแฮปปี้นะตัวกิดมีอีกนะแค่มุตปันจุปังเพียงสักตายมาเร็วเว้ยนะตัวปานหมายละมะอามินเละกามาดิ่งเสียคุบนุนต่างนั้นจะสักเจลตาเฮนนะหุ่นเป็นเดินเงินมาบางนะอาจูที่ไหนเลยนะลุงดำกูนาหุ่นตัวมากิเปียหิมันนะลุงดำกูนาละมะอลูดหิดีงาตัวมันนะตัวนี้เดินเงินมาบางนะเสียตัวนผู้เตบังadanga tebel imo sak na hi tuan lo mo khat ve ve vai nei chiang pol pi ya phun jong om ina ya blo hun jong om thei zel hin tu tung bang in chilang tu ni bang lian in gen le hang pol piong boy sak vel lo chin ye ina seble bola ki pat amau tanu teng to se mina ei nuam taka biak piang na ongom sak hil hial hin to jong ilung dam na khat pulak vat nuaming ina pasian ni jong thupa pi ina tanu tapa jong hawina in nirang atun tunglam khong hu bang non lo mo na khat pe pe in tanu tapa jong tam pitak to pan ong puak lai na ka thei khel kele abuladon bel ke na se pi ke na in atanu min lim dinga ka ngai sut pen tuanung ma man tung thak thum teng in kwan thum teng bang amau tanu vi ve dan in thei veng o ina ya lun jing mo tho chin lom nu lun jing jong amawa ding ina atanu khat ma hu suakina to khit chiang ina ya nu khol man te jong tanu din muna bung thei khat suakina to khit chiang kwam lai ya khol lian mo khol lian te jong tanu a bung thei chi bang hi naตูปานตนูตะปากิปัดอินกวนอามาอินกวนบางตุลายตักสอมเลนี่พะเลียนนี่เอ็นะตูกุมเบมันปัจเจียนอินเลมาสักเลยจังสอมเลถุมจังพัทเทมเอ็นะตั้งว่าเราไม่ได้จีน่าเฮบางมาอิเทอมตัวนายเกมนั่นลุงน้อมเลยบ่จีรานี่นะตูปานขัดปันนี่นะกิปันตูวินะตุนอินกวนปีจึงปีขัดองสวกินจุเอเสบังอ่ะอินกวนขัดสงะสมสร้างอ่ะตั้มโซอมยิ่งเป็นเก็บว่าตั้มมุเฮลลูมั่วประเสียนทุพางะมาหินาตัวของเจ้าลุงดำกูน่าว่ากิเฮลไม่ตั้มมั่วกะจีขัดหินมั่วลุงดำหวยมาไอเตจิอาตัวเกนสักหินะอามาอบานบานเนี่ยนะจินี่อินตัวนี้ลุงดำกูน่าตัวกิสายเกนนบบังหุอินะหุ่นหอมช่วยเฮลลูอินะองเกนนะดิ้งนะเจสุมินโตอามาอินกวนอาสัมพิเนเล่คุดเป็นนาตัวหมวกเจเนเล่ก็เลยคุณยุนพังที่ไอเบียกเปอร์เซ็นต์มินทนางะตาเฮนตัวนี้อินาตัวปาตุงะลุงดำกูนาอินจีเฮนะอะไรอะเป็นเบลคัดเวเวลุงดำกูนาจีเจียวแรงจงฮิตนับปีนะลุงดำกูนาอินพอลพิมีอุเลนาวเตอันกวางคมนาฮิเลจีตัวหิมันนี่นะทุมาซาลิมินะอันกวางคมนาลุงดำกูนาอินะอันกวางคมนาในดิ้งจีตัวหิมันนี่นะเดินตักใจนะทุมาซาเป็นนี่นะหุ่นเตโนมานี่นะอันเนกที่ปาดีนะไว้หอมดิ่งเฮียงจิตัวเกณฑ์มาสานีตัวตักใจนะเดินนะหุ่นอุปาจิดานี่นะอีกเกณฑ์ที่ถึงจงมันองพุลาคินะลุงดำมาตัวตักเจียงนะฮิหุ่นตกิตัวกินะยะเสียกับเตนูปาบังงมเทยเลียนไอ้มันนะฮัมพายนะอ่างตังกิลุงดำมาฮีจีจงปุลากนัวมตัวตักเชียงนะเดนะ
เฮียเนสวิลปนาเมลที่เดียวเต็งปอลปีมีฮิโลจินิมอปอลปีลำปันฮิโลวินะปอลปีเตเบลทุกกิจากสักนักเลยสับสากิตรวจไปมันนะเมลที่เดียวเต็งกิสัมสับบานเต็งกิสัมมินะสับขางเราต้องอมคัดให้ไหมตะกินตุนจงในบังละในงาบังสาไตตักเจียงนะองไปเทดีเต็งไปเทดีนะอมตะดีนะใกล้มันนะเฮปินาต้ององสับนาเมลเทมินโตนี่ตากันเนี่ยเดียสับเต็งองดิ่งปักไม่ดีเวลเฮปินาโตมูยังไงลุงดำมาไม่ตัวเตลกาเดนายะปะตวงบังโมปะตวงบังเขียงะขัดเวองค์เกี่ยวกับนาฮีนะอารมณ์นู้ต่อยจริงฮีนะตัวอาเกสัมตัวตักใจยะดอกทาควอลเตจีบังตัวลำควจริงเพี้ยนี่นะอามีนะสับปอลขัดอมในมณฑะลุงดำมาฮีจิตัวสับเต็งตกิไซตัวตักเตtutung de na sia lang ina gen ma bangina na sep silbol pen pol pi na sep na khada hi te ha ngina tutung ina china bot sunga jong ka ge na bang bangai jong ina tanu intek bangko adina tanu thak hon khat ni la thum om hai manina tua te tanu sak ding in hi le hi biakin hi loina in hi leng jong to ma akizang dingai takte china tua sialang in tum chin li zo chi khan ma la siang thodan bang hi le tua khol lian chi te pan nau khat dam paloina jing sangina alom pa pakhai ina na sep lian pi ong huai manana lung dam ma tanu thak man naตัวตักใจยะคอลมานแต่อินกวนในดินสักเสียดำเตจงตนูไกนาตัวตักเชียงนะลุนจิงทอจินเตองเทนาวเลยไม่ว่านุงาอมเมนะเดินตักเชียงตัวตักเชียงนะลำจินเตอมนาเลยลำจินเตอมอลำจินเตอมเมนะตัวเชียงในจิงอมนาเลยในจิงจามในจริงสังกัมปะเป่าปูเตะของตุงเทวัดลอยตะมอเด่นของจังตุงอินจินตัวเต็งอัฐักเลียนฮีนะอินกวนบางกว่าดีนะบางกว่าไก่นาฮีจิปอลปีนบางจีดีไอองเตลเขียลคนจิมอองเตลเขียลคนตัวด้านากลากมันอยู่นะนาเซมดิ้งจิงสังงานนาเซมดิ้งอามาเตียงโตเซมเลหังบางกว่าไก่นาคาทีจีนะสบากอคิเปียกเลวหังนะบางกว่าไก่นาฮีจิตัวเกลนาฮีโดยตักใจนะนี่ดังตักเจียงฮีอภูเตอินกวนินนาขัดเปลลุงดำนายจงนะเลยตรงนี้มันนะเอาขัดเปลว่าเละบางกว่าเกตันูดีนะกิมันขินฮีจิตุงนะนันเจียมเตอุนจิมอทัวอภูปิตุงฮิตาเล่ทวงเกนวัดติงข้าเลยตัวเต็งลุงดำก็นาองไปตัวสับตัวเตตรงตอนนี้นะเมลเทียสับต้องไปเทเต็งแคมเปจงนักพิจารณาลุงดำมาจีองเกนว่ามิงตัวน่ะลุงดำก็น่าต้องกิจใส่อินะก็อินกวนลุงดำก็น่านะอาเบสักุมนี่กุมทุ่มซุงของอินะจงลุงดำก็น่าจีเบลลุงดำก็ดีตั้มมาจีนี่ตั้มลัวเกนจอลโลอายังอีเกนสังอีเกนโลตั้มจอลายดิ่งฮีน่ะอายังอินะตัวตุงอินะเดี๋ยวเดียกินะเดี๋ยวนายทุกเกนเต็งตัวนี้กิเกนเข้มเปเป็นเบลลุงซิมจังหวะลุ้นมาใหม่นะปัสยานินฮักสัตนาอีตัวมาลายตักินะเบดงมาลายอีตัวลายตักินะอีลุงซิมจังหวะปัสยันโลงาลอมเกยปัสยันโลงาลินะองเซปสักเทเกยจีบจะดงนะเองไงสุดท้ายอายังอีจีของนายนะอีดำตักเจียงนะตัวอีดำเผ็ดตักเจียงลุงดำเออีจีโตกิมันสักฮี
ayang na tua pen tu ni na gen nop tu ina inan ma lai takina pasien iko ma bangina topan chidama ongkoi lai takin jong topa tunga lungdam na igen siam ke jona alian pen khat lungdam la theina dina ingai sut bangomiam chi pasianina ke tunga chidiam in kwan bangkwa tunga ong pia hi manina topan lungdam ko na ina an kwang lui ding chi ai manina tunina topa tunga hi level ni simina jog ilungdam ko theina khathia ayang ina topa tunga biak piang na sabuai ilui na za dongina an kwang pen biak piak na danina tua thi hang chi tua hi tua tak jana number khat na pen ya ko in kwana chingnu bang emergency ni ve tungina khat ve bang pen bel in pana ke pokhaliang hi na cable emergency katun zel te hanga ke emergency pai ye ayang ke le ke pai ye ayang chingnu bang penbel emergency chin alup na pana ke alup na khan sung pana ong ki po khang tangyal hi in khatwei bang penbel asunga sisan kitam chimoke sisan luang chimoke na ato sisan luang chi pe ma penbel china di kithei lowin pasianina thupa ong piai na tua ai kom le naw jong chi lianina tua to kilau sanin anaw banga chitamo china pasian happy na hangina ama sisan luang pen ki khak tan sak theina sewanten anaw pen jong chi ong dam sakhi tua pen lamdang ma khat le ilung sim tam zan na panina ilung dam ma na khati tua tak chang tua khit chiang na khat vei tua bang mai na lupna phual jang panina emergency ma pai le na agil nai na tang thei loina yong ke thei loina ko bang khat vei a ha ta lua chidiam ama pen lupna sunga ai tang thei lawai gonggo chidiam khat om pen ko adang teng leng na khanai chiak zia nuam salua ama pen anatang thei non vetlo na hi na emergency ki samin ki pokha wing chi dan phong hi na to bang dan ni na haksan na ni ve deu diak to khai na lung kham na ki tam mai manina to pen lungdam ko na khata ke hel hi to tak chiang na khat leo chiang na ya katupa u sang ton tung ka chiu pen bel tulai taka hi anu i puak lian hi na sang ton tung ya apa boy i min phua hi na sang ton tung asu alai takina to pa to lungdam ko ding chi ka ngai sut ka ki ko wale piang zo vello enon ta na ni na sem sep thei ding lampi om loi manina bang hele sang boy kyanga nang tu hi na kapa kanuten kapa ten kan kon piten lungdam ko na ai kele bang khat pe ong bol sak ro ke sie chicken hak san na khat hi bang omai tak chang ka chile to pen kinga lu hi chiai manina sang boy tunga jong nak pitan lungdam mina ilung sim sunga om thailo gen kha zel kai manuna ya sang ton tungi asu alai tak ke pan tu dong ama min to lungdam ko na jong hundang om nai lo hi manina to jong ka gen nuamua to tak chiang ina to sang ton tungi nuaya tu lai taka ya api i toy don sian man ong pian tak chai na lungdam ma mai na bang ai song ina to pan thu pang pia ina dena ka gen naw pai lai taka haksan na bulom pi koi chiding siding mo hingding mo chi akigen thailo kom ka lak panina to pana naw no mel hoi ma mang musakina anu jong achi damina ama jong tuna khani bang apha to hitai na achi damina nak pi tana lungdam ma hi chi to jong hel nuam hi ung
ตัวตักใจนะกันนูจงอามาเป็นเบลดำเจลนะเจลจีบางด่านขัดไอมันนะตัวจงนักพิจารณากลุงดำตัวตักเตเดลฮีสังกัมเตอิลดงะมาขินเดลฮีสังกัมเตจงอามาวีกัลส่วนนาเบกทำเลวินะดำเลวฮิเดนเกนะดำเลวลมาอินตูนุงเดียวเดียกินะอันนี้นูจงเสียงนูจิเป็นemergency ตุงินะ ICU สอดไปปีสิมขัดเก๋ๆมินะตูดงไม่นะจะตัวจวนเด่นนี่นะตัวเตะกอมกาลกะจงอันนั้นนาเสมาจีน่าเชวันเตนนาเกนมาอายังนะพัศยันเฮปินาโตตูน่าอากาลกิเสียเป็นตัมพิตาคอยนะนวมตัวมาหิจิทูจากไกมันนะตัวจงลุงดำนาสินาดิ่งปนินะที่นี่หักสันนามะปนินะตัวปนองเก็บนาลุงดำนาอาเกนนวมหิวตัวตักเจียนะเกยเลวตักเจียนะอาเบซ่าอินะขัดเละกาลนี่เลียนกมิถอยลวินะกะจีเบลดำอย่างกมิดอนัดลวดตักเจียนะจินามะคิบังอินะบางมาคิตังเทลวินะอีตัวจิลนาลาหินเมียนมันของอลังคัดของบุลอินอาวมของอิบุลตักเจียงมินเมนตาบังเจียงจิปะปายินตัวจงอันวมดิ่งอบัดหังอิมิดอนาลัวหิมอกินองเล็มคินลวินเมนตาจิแหลงไปลุงดำซ้ำแต่หม้ออายังนี่นะปัสยานี่นะองดำสักินตุยนะกิจังเทยนะนวมตะกินหักเทยไกมันนะนักพิจารณากลุงดำมาฮีอินควันบางกว่าดีนะจงพอลปินจงทุ่งนางเงสักินะองลุงหิมอมาไม่นะอากว่ามาเป็นองลุงหิมอนาเตหานะนักพิจารณากลุงดำฮีเทนี่นะเสียลังอินะอินควันจงทุไลตักนะซ้อมเลนิพาวจีนนั่งเก่งเงินเดินกังเงินคิดรอจีดานี่นะเสียลังอินเงินสักขินินะก็อินควันเต็งกิลักดีนุ่งกับเวกินะองไปอุ่นละตัวองไปกอมมินะกันนุ่งไปมาสาเหนละมาจงกังอาบเกยจิเจลินตุนกังอาบจิเจลินะเดินทูนังเงินนี่ตังเงินนี่จินตุนกังเงินคิกดิจิเลวแล้วจะมั้งอามาจงเงินสักนี่นะตัวตักเจียงกูอินกวนนี่นะลายเชียงทูซิมนาขัดองในนุวินกูเต็งไม่ครับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเรามาไม่ฉันทำผู้น่ะทำผู้ยงเงินที่นี่ก็ลุงคิดเสร็จแล้วเกี่ยวเงินรวมได้ป่ะทำพิจารณามุ่งสุ่มตั้มคำตะการช่วยเตียงตัวปั่นดองอันนี้เราเลือกลงเราอันนี้พี่จงอาจารย์ช่วงนาใจนะตัวจงกระบวนเต้นอาชีพไปเองจะคำเทลวินบัจจุบันกีฬาเลยกระบวนเต้นขวางหัวเลยขวางสองหัวแล้วมันหนาทับกับมันหนาชกทับได้จ่อยจีเงี้ยงาวินะลุงดำตะโกบ้องจีน่ะลุงดำตะโกบ่าเป็นเขาพิคนตัดบ้องอันนี้พี่ลุงดำลงอันนี้ลุงดำลงเอาแล้วดำลงอันตุกง่ายๆได้ตัดไปลุงขณะนัดคนตัวชุกง่ายๆเลยตัวที่จะกระดุมสิ่งดำขังหัวขึ้นมาบางทีเรื่องตะการเลยมีกวนเห็นรักกาดินะaku ada jualบางทีเรื่องตะการเลยจีสมเงินก็ที่ห้องร่วงงอกเลยบางทีนะลุงซิมตั้งคำเตะชุมนาดองตักปีนะลุงซิมได้นาดังแข็งอาศัยโตป่าให้บ้านนี้ชุมนาดาวนางดองดำนางเปียกสักละลุงที่บ้านจะเป็นนาที่เป็นอำนาจหลบในที่ดำจะกับลุงจักมาองตุนเสนาอยู่ไอ้นี่มันมั่งยุ่งบ่ายจะตัวบ้านเราต้องอารมณ์ปั้นฉ่ำกิ๊กแล้วไปแล้วมั่งกุมอันนั้นเจอกุมจิ้มหนาดวงทับตะกันดันจิตตะการดำเนี่ยตัวปลาเราเล็กดีตะหมาองเงี้ยกุมตะกี้หายทิ้งตายก็กินเลยองทำนี่เราไม่เอาไปเจ้าตัวปลาหนาเสื่อมไปเจ้าองตะกี้แหละ
ông thêm bận tập mà nó bằng sang đi chẳng không chặt mà rồi những lùng đầm mạ mạ in rồi chừng nó cầm cái tắc hoa bò phật đi lùng đầm đấy ลายเสียงโทลาเต้สอมนี่แหละทุมนาลาเต้สอมนี่แหละทุมนางซิมนุงเอเต้าป้าเป็นตูบังอาเกยองจิงป้าฮียาบังมาคักกิซัมเกยดิงฮีโลโนนาเกยองลุมสักาดุยเกียงะเกยองไปปีฮีอามามินอัตทันนาดิงอินทุมานนัมปียเกยองคาฮีอตังลีนาขมียลทุกปีนังอนกนอคางอินกะลาวเฮ็ดเกยบังหางยามจีเลเกยตอนองอมข้อมานามลตุมเลนาจางโคตินเกยฮงลุงม่วงสักฮีเต้าปันทุบังเปียกสักตาแฮนอันนี้เราวินาได้เรียกินน้องนาเจียสักเกวุนจีมอเห็นเต้าปาตงะลุงดำนาตัมมะไม่นลุงดำนาแกนนิจิเลงอีแกนดิตัมมะไม่นตัวกุมสุงเดียวเดียกินะเต้าปาองเก็บนาเลเต้าปางอมปีนาเตลุงดำมะมาอีมันนะอีลุงดำละนาอินะปัสยันอีเปียกตังจิเดียมpasien tunga igen tang inei tang ina thu igen thei teng to teng igena yan nek na zong yan nek ding zong biak piak na khat ai me na lungdam na ong ko pi un chi lungdam ma mai to teng chi niลุงดำหังเอเลตัวเอเลตัวนี้ลุงดำองโกเฮียเสียตัวนปูเตอินกวนพอลปีปันเนนะลุงดำนาตัวกิไซตัวเป็นยังไงนายอุปาจายนกับปูมั่วมาอาศัมหินเอเลคุณเป็นนาตัวหมวกเจเจเนเลฮัลโหลตัวนี้ทอกิกนี่เบียกเพียงนาฮิตะเละอุปาตวนปูเตตัวปานฮัสไลตะกาต้นปีนาเตลุงน้ำโกเบียกเพียงนาเตองจังสักตัวปานมินท่านนางตวนตรงตาเห็นตัวนี้นะอามาวอุปาตวนปูเตนกวนตัวปานต้นปีนาตัวปาตัวลุงดำมานาหุเป็นอินพอลปีเละทูปีอินปัสยันอีพอลปีทูมีเตะเข้มเปิลฮิตาเลเมลเทเตตะเลอันกวางลุยนาในดีงจิตัวองค์วายหอมนาหูเป็นนักไปตะกินไนลุงดำมันนักขัดเวคุณเป็นนาจังนี้เลยตัวนี้นะพอลปีนี้เนี่ยอีมากบางอีนะตัวนี้นะอามาวฮิไลเดอร์เด้งเสียตัวป่วยจงอีนะอันวยจงอีนะอินเต้าปาตรงลุงดำนาองลุยอันกวางเตะเข้มเปิลเต้าปานหมายละมาอเกนเตะตะเลหมายละลุงมุลนาเข้มเปิลอเปียงนาอันกวางอันเชียงเต้าปานสวสักตาเห็นปอลปีจันงี้มาบางนะอินปอลปีนาเป็นที่บางปอลปีบุบลุงดำกูนาอันกวางลุยเตะจันงี้มาบางนั้นลุงดำกูนาอินะเมลามุเทโลนเทดิ่งนะลุงน้ำกูนานะเป็นเลสทรงจันงี้ขัดตัวเปียงนาขัดที่นี่สังนี่นะอามาวที่เป็นปอดปีบุปินาเป็นลุงดำมาอุงเจียอิละไหนมาบางดำมาหนูป่าจินีนะมาหนูป่าอินะปอดปีบุปินลุงดำมานาละนาเลสส่งเปียงนาเป็นลุงดำตะกี้นะอังสร้างที่นั่นบ้าสามินเน่เลยปอดพี่ไอตังที่เป็นปอดพี่ไอตังเปียงหม้อ อ
le in tua pen por pi ai tai ma bangina na ki takina to pan mai lama to alung na bangina thu pha tam pianga na an kuang sok sak ta hen lungdam này mà ta nghe mình đi này lắm mà này mà ta ina lung đam mà nghe ya sẽ tuần phụ tế abe saun again tak una tàu pan hak san na in quan sunga dam lo na tam pitak omma le dam na ong pezel le tunga bel ong dena sia khop gen bangina thunget na nei din tàu pa ong china sak vet ken dena nuniang chỉ đàn mo tua đànของอิงเอลอิลุงกิมไงโลเดียเลยตรงหินmoนัดน้ำมุนาปัสยานินกิจินโลนากามาก็หินอินัดเลยจงดำเซลดิงลุงดำโกเซลดิงฮาเลลูยาตัวอัทุปีฮีอินะอันกวนทุปิดมานากำคัดเป็นเงินนวมไหลไงอินะอินตุนี้เงินนี่ไอเจียงอินลาสเตไอจงอินทุกเงินเตจงอินอีกเงินเลยตุนี้เงินนี่จีดิงอันดังเต้นเตลเซียมดิ้งมาเกยองคิปัดเกยองคิปาตัวเกยจีเป็นกิเตลเขียลใบมาไม่มานี่นะตัวนี้ลาสเตยกิปันไอจงนะอีกิปาตัวนาเตเกนเขลพุลาเขลนาอมและจงกิไม่สักนี่นะตัวนี้กำคัดกระเกนนกเป็นบางเฮียมจิเลที่เตอินกวนเป็นทุปีกษักมะขัดเกนยังไงอนุปาวน์จิดิมออันกวนนจิดิงมอขัดอินมาเลเซียกลุ่มส้มในเพียลบังกลุ่มลีกลุ่มงาของบังอ่อมเพียลเห็นกี่บังอินตัวสุงะเป็นหุนปีทุมตักหุนปีทุมอามาอินปีอะไรเงี้ยที่เสียตัวอันผู้เตะอามาหุนอมินาตัวคิดเตยะหนูวงใบเตะหุนอมินาปะเกนเตะหุนอมินตัวอินปีเป็นอามาฮิไลปนาสุมอเปียกโซลุจังอาค้างเงี้ยดาตัวจะสังกัมเตะเอ็นอควาลมะหนูปะเตะที่จิตุนีน่าทุปิดน่าหูฮิไลปันเกนเกี่ยวกับกิตัวนี้ไอ้เตจ้าเงินนวมลิมมั่วอินะตัวขัดเงินนวมิงหุ่นปีทุมตัวด้านหินะจูเอ็นไว้กิปันนาเข้มเปียวกิหำสายนจูเอ็นไว้ของเจ็ดเชียงของอีไปตักเจียงเป็นไอ้น่าเสพนาปันเหลี่ยมโลเทียเจียงอินปีจินตุยมังอินปีกิโบเลยนะตัวลายมุนอลุงแรงเฮลโลมีอุเลนาวเกี่ยวดังตากเต็งตัวมุนอควาลาอามาอาอมอินปีองจวนโลกระเทยเป็นอามาอูนาวเต็งอามาอินกวนเต็งฮีจิตุนีนะให้หลายมันปันเสียตัวนผู้เตอินกวนอีทุปิดมานาเงินนัวมิงตัวคิดเตเอาวนาวเต็งจงให้หลายมันอาตุนอาตำโจตุนขินินะตัวเตจงวันจิตกามาวันเทโตปะอวันฮีนะอินสังกัมกีนายจิฮังอวันโจดิงอากิวันโลจงตำปิตักอิมุมานาอเกนฮีฮังอินะอามาบังอากินจงตำพิทักษ์อมมันแต่ไอจังอามาอีเกนนี่ไอเจียงเนะตัวจะตะกาอามาอินกวนหักสันนาดำโลนาเตเป้าลับไงเฮลโลอาอูเล่นาวอควาลมะเป็นเสียตัวนผู้เป็นเกบังกะเทนำบัดขันนากะก้อยเฮอินะกะเกนนมนาเป็นตัวมาบังอินะตัวปันทุพาเปียอินะตุนอัตนูดิงเตอากิปันนาเข้มเปียวอินซุงอวันดิงเป็นตัวปันอูเล่นาวากิปัดตนูตปาแต่จงองพวกที่จีเป็นเก่นอธุปาขัดตัวนี้ให้ไรมันปันเนะสูตรสังนัวเมียงอินะตัวเป็นทุปีสมะมาอิงจีเห็นะอินกวนฮักษณะเป็นอาเปาลับมาสโลกว่ามาเกี่ยมรู้มั้งอินะเอโกอินกวนหำซองกิจเด่นไอ้จงนะอินกวนเป็นเปาลับไงรู้ว่าตัวนี้อูเล่นเอาแต่ดิ้งเกนตักเชียงนะกิจิงป้าตัวนู้เดียมั้งนะครับเป็นกิจิงจีบามไงรู้อินไอ้จงนะกระเทยนานำบัดขัดนากะกวยอูและนาวอควาลพระมาพระเดียวอวานมาพระเดียวอินกวนเตฮีจิอามาอินกวนทุพาขัดตัวมันนี่นะลุงดำอโกและจงอโกตากอโกดิ่งอินกวนเตมาฮีจิตัวขัดอทุพาเกนนวมลิมเกตตัวเต็งเกนให้หนึ่งเงินะเดนาเกนมาบังนะหมายละมาจิดำนัดดิ่งลุงกุลปัสยันทุพาตำจะเซมอ่างเทนัดดิ่งหูลุงกุลไอ้มันเนี่ยนะตัวโตกิใส่ทุ่งเอ็ดสักดิ่งเสียทางองไปตู้เห็นละมันอามาเด็กดันมั่วทุ่งเอ็ดองมาไกลเห็นละอะตอมน่ะอันกวางดิ่งทุพเปียงน่ะต่อมันหุ่นองคุบเละจิอามาเจสุมินต่อสามินีเลย
ทุนวมเบียกเบียกนาโตเบียกบุกสุงอังสุงตันปีหุ่นเตอากิปัดอะไรจังตุตันองต้นปีองค์บักไก่องค์วัลโซปีฟังเลียนตัวปาโตลุงดำช่วยกูฮีฮาเลลูยาลายสังทกงตัวหางนาลาวเกนลาอาซิมเบกฮิเดียฮาเลมีปีเตเวียกปินดิ่งพดดีนี่ตัวสุงเงินะยะเสียตัวนปูเต็นกวนไว้องค์เกณฑ์ขึ้นนะเกณฑ์ต่ำกงเกณฑ์เกดีงาปัสยานอิดมะไม่นะอาจูฮามทัวกินะกิมิงตอลิงจิงไอโลเวนะอาเซปเทสุนเละตัวปานอาเปียกจิดำนาเตกิมอิงตอลิงจิลวินะทัศเซียลไงโลเวนะอากิสุขแห่งยัดอินกวนเตอฮีจิตัวขัดองเกณฑ์เบนัวมิงลายเสียงทงซิมดึงนะเดวิดกุมปีปาตัวปานอาเซปนาบังกิมาอากวลโซปีตักเชียงเงินอลุงดำนาลาอะตอมมาขัดองซิมนิงขังตังทุมาซาอเลียนซอมเลกูอันเอวซอมนี่เลสกิปาตอยนาเลมินเล็ดนาอินอามาจีอาทหารนาเลลุงดำนาอินอามากิมกดฮีตัวปานทบางเปียสักตาเฮนตัวเฮนะลุงดำโกอินกวนเตเฮียอามายะองค์กิกวอลูเฮนลานบนายมันนะอามายะกษัมไม่ดีงาอามายะองค์กิกวอลูเฮนลาอนุงละมาอามายละมาหลุดไทยดีนะอนุงละไม้ลำปีนองฮนุเฮนลาคนงัดเทเต้นจังคนง่ายนะทงเงสังนัวมีมันนินเสียงเงนะอินเตกตารีนะทงเงสังนาเลอันกวางอาเดซงนะตอบนาทงเงทุบเปียงนาตะกงซอมดีงาอิมันตักจะอามาวนัดดิ่งสวกินองเละงัดินมีปีเต้นชิบายเป็นหัวมีมันนินมออามาวองดิ่งสวกินนะมีปีละมังไงนะบานสะนวมมันนินะตัวอาเกนคอลฮีตุยนะนักปีตะกินทงเงสังนินคนกัดเทเต้นคนไงนะอาตอบนาอาเมนจิเทดีนะเกณฑ์อาคุมนางบอลดีหิงตัวปามากิโกนี่โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้อาเมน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 ไซออนอาเมนโอ้แล้วเขาปีไงมาเมนตัวปาฮาเลลูยานักกำกันสนนาวะลุงดำนาเลียนมาดงเปียกเชียงเกาเตอมคงไทยลวินตัวปาพิกินบิลไม่ลังไซอันบิลอยบลายเล็กเกินลงฟ้าพิเศษเลี้ยงลายโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาAmen, hallelujah, hallelujah. Hassan, how at the bend is stand, high and Lord I stand. Mo kapatulay takin to pa, kautena. Lungdam na biyak piyak na to pa kong piyak lay takun. Lungdam na to pa an kuang anam tuy ma to pa, luy khomin to pa. Ling kamlay takun to pa. O galsung sa sunga mo, an law tuy lawin to pa. O sa tawa mo, siding to pa, ngakin lay ta di nga. Ong paisan ken mo no, ong paisan ken mo pa. O kauwo kanawo kataong paisan ken mo, siya kamitam pitak oma. O tuwatela ka to pa, kaute kihel kalawin to pa. Anwam to pa biyak piyak nang luy sakin. Tunwam lungdam ko biyak piyak na
te toy song topa tunin topa o ko tenun tanang song tanpi adiakin topa sia tuan putin kuanin topa abisa adam lo na tampi tak topa amwala guam na no kuwa tuate laka topa no selawan na te topa lakyan saka ron kien topa dam na napiak lungdam an kuang topa ang luyuhi topa o nang manhalil amen topa o asyang daw nam tinusan sakin la abay nate topa nang manasa tampin topa ang dip sakin la ane don topa sen tanu tapaten topa gilvalay na abe kilawin o topa nan nanay tani topa dam na akitsing an pale an tuy suak dingin Jesus mi do ha seng tupa kapeng ya tu he o sa tupa topa kong nong hon sang na hien la kha tupa kong topa nong hon sang na zong hiat ta hen o topa kane ka don uchang topa tun in o kapasian na tusunga dong topa ong no suak sang na tusunga topa thuk zo topa ong sung tanpi o neng na don na mui nam te topa neng na don na an pate nong suak sak dingin Jesus na min to tupa peng yatin Jesus mi to kasang ding he topa kanwa ma mau he tuni kabiak piang na to topa ngop lumin o kapasian hunsan na topa o topa panna lao inate o nang mamin to kamu ngailo khanesem na lamdang kamit buang musakin kahutong long sa khanesem na lamdang teto ko te topa na tusong nam sang na nga khom dingin alai wal sung ang sung tan pigik valen topa na min kong patoy ki ko hi luam ai topa nang makhaziate pil na to kisin thei song hilo o topa pil na to ng topa sin thei chep te thei song hilo ahun suin topa ban tung mana ante kuware kisam na sakza ong khiat ton tung alam dang no makai na topa lian pen sang pen om ton tung tahen topa nang malian bel tahen topa nang malian bel tahen lungdam kawin kuan sia tuan puten kuanin tupangai aciudamin khansar anuam sain kuante suak sang tahen topa kanwa muhi haleluya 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 ibiana Yesu kyang panangpai Lekiu dia kibat pitele himuna biak pena ong piase on tate tunga ama kiang pana ong pai cidam na khansana lungnam na tele atusung no sang naten ibiana Yesu aminin ong kip den tahen lungdamele